บสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้กลับมาติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เล่นการเมืองภายในประเทศไปแล้ววันนี้เป็นการเมืองระหว่างประเทศนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้ทางด้านของกัมพูชาล่าสุดนะฮะก็มีการปรักปรำเราบอกว่าเราเนี่ยคว้างระเบิดไปใส่ทหารเขานะได้รับบาดเจ็บนะฮะคุณผู้ชมครับนี่มันมีคลิปเหตุการณ์อันนี้คุณผู้ชมครับคดีอาจจะพลิกนะฮะเพราะว่าคุณกรกฎเกตแก้วนะฮะซึ่งเป็นอดีตทหารพรานของเราเนี่ยออกมาแฉคลิปเด็ดนะฮะที่อาจจะเป็นไปได้ว่าทหารเขมรเองนะครับเกิดการคึกขนองดึงสลักระเบิดเล่นแล้วสรุปเนี่ยทำระเบิดล่วงใส่ตัวเองนะก่อนที่จะระเบิดแล้วก็มาโยนความผิดให้กับเราบอกว่าเราเป็นคนขว้างระเบิดใส่เขาทำให้เขามีคนบาดเจ็บทั้งหมด4 นายด้วยกันนะฮะอันนี้คือในฝั่งของอุดรมีชัยตีมึนฮะแบบนี้ก็ได้หรือเอาอย่างนี้ถ้าเราคว้างระเบิดไปจริงๆลักษณะการบาดเจ็บของทหารกัมพูชาเนี่ยมันอาจจะบ่งบอกได้นะครับว่าไอ้ที่เราคว้างไปมันคว้างจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดจากแรงระเบิดจากที่เขาทำหล่นใส่ขาตัวเองหรือเปล่าเดี๋ยวมาวิเคราะห์ประเด็นนี้แน่นอนนะครับนอกจากสถานการณ์ในชายแดนไทยนะฮะที่มันตรึงเครียดแล้วนะครับก็ไปพบกองกำลังกัมพูชาเร่งซ้อมรบภาคสนามอย่างหนักครับมีการขนทั้งปืนใหญ่ฮาวิตเซอร์นะครับประชิดชายแดนยังมีการซ้อมดิ่งพระสุธาสุดท้ายการซ้อมดิ่งพระสุธาของเขาเกิดเหตุสลดก็คือร่มเกี่ยวกันปรากฏนะฮะร่วงลงมาเสียชีวิต2 นายครับนี่คือฐานกัมพูชานะฮะและยังมีคลิปหลุดในเทเลกราฟที่พบว่ากัมพูชาแอบลำเลียงอาวุธหนักและก๊าซรวมถึงน้ำมันจากมหาอำนาจฮะเฮ้ยมหาอำนาจส่งไปให้เหรอเอ้ามหาอำนาจที่เราพูดถึงอยู่นี้คือใครประเทศไหนล่ะครับเขาใช้คำว่ามหาอำนาจด้วยนะฮะซึ่งการขยับอาวุธหนักในระดับนี้เป็นการแค่ซ้อมรบตามวงรอบหรือเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ไทยต้องจับตากันแน่ร่วมวิเคราะห์กับแขกรับเชิญของผมทั้ง2 ท่านครับท่านแรกครับอดีตรองแม่ทัพภาคที่2และอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนะครับท่านพลโทกนกเนตรคเวศนะครับสวัสดีครับท่านกนกครับอีกท่านนึงครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ผลเงินครับสวัสดีครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับขอบคุณทั้ง2 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมเอาประเด็นนี้ก่อนเลยนะฮะเพราะจะอยากจะถามท่านกนกเหมือนกันนะอาจารย์ทรงฤทธิ์นะว่าจริงๆเนี่ยระเบิดที่เขาอ้างว่าเราคว้างไปแล้วทำให้เขาบาดเจ็บ4 นายเนี่ยเราคว้างจริงหรือเปล่าเอาอย่างนี้รายละเอียดเป็นอย่างนี้ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับเวลาประมาณสักเที่ยงครึ่งนะคุณผู้ชมครับทางกัมพูชาเขาอ้างว่าเกิดเหตุระเบิดในไร่มะม่วงหิมพานต์ฮะในไร่มะม่วงหิมพานต์นะครับคุณผู้ชมบริเวณหมู่บ้านชุกครูสวิลเลจนะฮะอยู่ที่อำเภอบันเตียอัมปึงจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาเขาบอกว่าส่งผลให้ฐานกัมพูชาได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดทั้งหมด4 นายด้วยกันฝั่งกัมพูชาพยายามชี้นำและอ้างว่าเหตุระเบิดเนี่ยที่ทำให้กำลังพลของตัวเองได้รับบาดเจ็บเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากกลุ่มทหารกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังพลผ่านพื้นที่ใกล้กับพิกัดที่ทหารไทยตรึงกำลังอยู่และบอกว่าเนี่ยมีการขว้างระเบิดมาใส่เขาเฮ้ยท่านกนกครับจุดเกิดเหตุตามรายงานไอ้ไร่มะม่วงหิมพานต์เนี่ยตรงเนี้ยมันลึกเข้าไปในฝั่งกัมพูชาใช่ไหมถ้าเผื่อเป็นไร่หิมพานต์เนี่ยก็ต้องปลูกในเขตของเขานะครับทีนี้ว่าต้องดูว่าที่เกิดเหตุที่แรกบอกว่าทมโดนเนี่ยก็คือช่องกลางช่องกลางของเรานะภาพที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยจะเป็นภาพที่ว่าเขามาดูเราทำถนนนะครับเห็นว่าเราทำถนนอยู่มาดูแล้วก็มาถ่ายคลิปไปนั่นคือภาพที่เราเห็นนะครับทีนี้การคว้างระเบิดเนี่ยทหารฝึกกันเนี่ยที่ฝึกกันมันก็จะอยู่10 เมตร20 เมตร30 เมตรหมายถึงระยะเวลาระยะทางใช่ก็การคว้างมันไม่สามารถที่จะคว้างได้ไกลนะครับแล้วก็ถ้าเป็นระเบิดมือคว้างไปในกลุ่มมันต้องเจ็บมากกว่านี้เพราะมันอำนาจการกระจายในกลุ่มคนผมว่าอาจจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุของเขาเองที่เขาตกหล่นมันไม่ได้เหยียบทุ่นนะถ้าเหยียบทุ่นขาต้องขาด
ถ้าทุ่นระเบิดขาขาด ใช่ อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเราไปวางทุ่นเนาะ อ่า ถูกต้องไหมฮะ ใช่ มันไม่ใช่ ใช่ เป็นลักษณะของการวางทุ่นดูอาฐานบาดเจ็บนิดนึงนี่ มีหลายคนบาดเจ็บนะเอา ครับ เปิดภาพมาเรื่อยๆนะจะเห็นว่าไม่มีใครขาขาด ใช่ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ ใช่ แต่เขาอ้างว่าเราคว้างระเบิด ใช่ แต่ท่านกนกก็บอกว่าถ้าคว้างระเบิดเนี่ยปกติเวลาเราคว้างเราฝึก 10 เมตร 20 เมตร 30 เมตร มันอยู่ได้ไม่ไกล ไม่น่าไกลมาก ไม่น่าไกล ใช่หมอาจารย์ทรงฤทธิ์ และนี่เขาบอกว่าเป็นป่ามะม่วงหิมพานต์อีกอะ ซึ่งถ้าป่ามะม่วงหิมพานต์นั่นหมายความว่าถ้าเราคว้างจริงๆเราอาจจะต้องวิ่งไปประชิดป่ามะม่วงแล้วคว้างใส่ กว้าง เขา ไป เนี่ย มันก็ติดลวดหนามเราไง เพราะเราขึงลวดหนามไว้อยู่ เราไม่ได้ข้ามไปในเขตเขาใช่ไหม ก็แสดงว่าจากแนวเขตลวดหนามจนถึงจุดที่เขาอยู่ที่เขาอ้างว่าเขาโดนระเบิดเนี่ย น่าจะเป็น100 เมตรหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันต้องไกลดินะมันต้องไกล หรือว่าเราคว้างเก่ง อ่ะเหมือนกันถ้ามันใกล้เราก็เจ็บด้วยดิใช่ไหม ถ้ามันใกล้เราก็เจ็บด้วย เพราะฉะนั้นหลักคิดแค่นี้ ใช่ อาจารย์ทรงฤทธิ์ง่ายนิดเดียวเลย ถ้าคว้างได้ไกลขนาดนั้นคือเราต้องโอ้โหต้องเป็นอะไรนะนักอเมริกันฟุตบอลหรือเปล่าไม่รู้นะคว้างอย่างนี้เลย นักกล้าม มันไม่น่าใช่ใช่ไหม กว้างได้ไกล แนวที่เราเดิน เออ เดินตรวจตราเนี่ยนะฮะ เออ ที่เรารั้วลวดหนาม ฮะ นะฮะมันก็คือสันปะน้ อ่า ำ ฮะ ถ้ามันอยู่ในพื้นที่แถบนั้น ครับ นะครับก็คือแยกกันโดยสันปะน้ำอยู่แล้ว ฮะ แล้วทีนี้ถ้าคุณทิน ครับ เป็นเจ้าของสวน อืม มะม่วงหิมพานต์ อ่าฮะ คุณทินจะปลูกใกล้แนวนี้ไหมในความเป็นจริง จริงไหมฮะ แล้วจะไปปลูก มัน ใกล้ทำไม มันก็ต้องเลื่อนไป ถอย ที่ ไปอีก เซฟโซนที่สุดใช่ไหมครับ ก็คือว่ามันต้องไม่ใช่แนวที่เดินสวนกันคือพื้นที่ที่เราเอารั้วลวดหนามไปวางเนี่ยมันคือแนวที่เราป้องกันไว้นะครับก็คือถ้าจะพูดภาษาเราก็คือแนวสีน้ำเงินนะฮะที่เราวางไว้อย่างนี้ก็คือนี่คือฉันมั่นใจว่ามันคือสีน้ำเงินของฉัน มันคือพื้นที่เรา ใช่นะครับก็ถ้ายังไม่มีรั้วลวดหนามเนี่ยมันก็คือเดินสวนกันไปสวนกันมา ถ้าตอนยังถูกกันอยู่เนี่ยก็แบ่งข้าวกันกินได้นะ ตอนยังไม่ขัดใจกันใช่ไหม แต่พอขัดใจกันเนี่ยมันก็มองหน้าชี้หน้าโดงหน้าด่า ใช่ ผลักอกอะไรกันอีกนะฮะแต่มันมีแนวอย่างนี้แล้วเนี่ยเราป้องกันสิ่งเหล่านั้นได้ อืม นะครับเราจะสังเกตได้เลยนะฮะก็คือว่าการเผชิญหน้าการกระทบกระทั่งตั้งแต่เรามีรั้วลวดหนามสิ่งเหล่านี้มากั้นไว้เนี่ยมันไม่มีละกัมพูชาทำได้อย่างมากก็มาชะเง้อดูทำอะไรใช่ไหมครับชะเง้อดูเท่านั้นนะฮะแล้วลองวาดภาพนะฮะถ้าเราคว้างระเบิดไปนะอย่างที่ท่านกนกพูดนะอย่างมากสุด 30 เมตร ระเบิดไม่ได้ลูกใหญ่นะคุณ นอกจากจะเป็นทุ่นระเบิดที่มันเป็นจานอย่างเงี้ยนะ PMN 02นะฮะมันเป็นจานเนี่ยมันอย่างนี้ได้นะ จานมันล่อน ได้ยังไง ไม่ใช่ไม่น่าใช่มั้ง คือมันก็อย่างก็มันเป็นการสร้างสตอรี่นะครับพอมันสร้างสตอรี่แล้วเนี่ยก็อย่างถ้าเราดูอาการอย่างที่ท่านกนกพูด คือถ้ามันเป็นทุ่นนะฮะคือเท้าไปเหยียบเนี่ยปุ๊บขาขาด ยังไงก็ขาด นะเพราะว่าแค่คุณยกเท้าขึ้นมันก็ตุ้มนะ ใช่ไหมฮะเขาถึงต้องสมัยเราดูหนังเนี่ยใช่ไหมท่านกันต้องอยู่แค่นี้นะ ต้องเอาไว้มากดแทน ต้องกดอะไรเงี้ยแล้วค่อยไป ขาจะได้ไม่ ถอด ขา ส ด ลักอะไรพวกนี้นะฮะก็นั่นแหละฮะแต่ถ้าเป็นทุ่นรุ่นเก่าจะเป็นแบบนั้น ก็คือว่าน้ำหนักเนี่ยมันต้องถึงนะฮะก็ตั้งแต่ 5 ปอนด์ขึ้นไปต้องไปเหยียบเห็นไหมฮะอย่างกระต่ายไปเนี่ยไปเหยียบไม่มีระเบิดหรอกฮะหนูไปเนี่ยนะฮะต้องกดลงไป 5 ปอนด์แล้วทีนี้การระเบิดเกิดขึ้นของทุ่นระเบิดรุ่นเก่านะฮะก็คือถอนเท้าขึ้น ถอนเท้าถึงระเบิด ใช่ แต่ถ้าเป็น PMN 02 รุ่นใหม่ เหยียบปุ๊บระเบิดปั๊บไม่ต้องถอน อ๋อไม่ต้อง เท้า ไม่ต้องถอน ไม่ต้องครับ เหยียบแล้วระเบิดเลย เหยียบแล้วระเบิดเลย ไม่ถูก นะฮะปฏิกิริยามันจะต่างกัน ซึ่งท่านกนกฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์คือดูลักษณะอันเนี้ยมันไม่น่าจะเป็นการโยนระเบิดจากเราหรือเปล่า มันสามารถที่จะบอกจาก ดู จาก ดู สภาพ มันจะมีคนหนึ่งที่มีแผลที่แขน นะครับ ใช่ใช่ นะฮะมีแผลที่แขนแล้วก็ถ้ามันเจ็บที่ขาเนี่ยถ้ามันเหยียบทุ่นเนี่ยขามันขาดแล้ว ถูกฮะถ้าเป็นทุนถ้าเป็นทุน เห็นไหมฮะ แต่ถ้าคว้างระเบิดนะครับเป็นไปได้ไหม ไม่แล้ว ถ้าคางระเบิด แล้วเราเชื่อว่ามันบาดเจ็บจริงหรือเปล่านี่คือคำถามหนึ่ง อันนี้นะอันนี้เป็นคำตั้งเป็นคำถามนะคุณผู้ชมครับ ครับ เมื่อวานนี้เองนะท่านพลตรีวินไทยสุบารีนะท่านโฆษกกองทัพบกนะฮะท่านก็ออกมาสวนกลับทันทีนะบอกว่ากองทัพบกชี้แจงให้กับกัมพูชานะบอกว่ารายงานข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมาสิไม่ควรนำเอาความผิดพลาด หรือการเสียวินัยของกำลังพลของตนเองเนี่ยมาปรักปรำฝ่ายไทย โดยปราศจากหลักฐานนะครับพร้อมยืนยันว่าไทยยึดมั่น ในกรอบกติกาและข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดนะครับคืออย่างนี้กัมพูชาอ้างว่าเราทำอย่างเงี้ยเพื่อที่จะบอกเฮ้ยเราฝ่าฝืน
เรื่องของการหยุดยิง ใช่ เราเอาตรงเนี้ยเพื่อที่จะมาเป็นข้ออ้างฟ้องชาวโลกนะครับ แล้วก็ท่านพลตรีวินไทยบอกว่าขอให้ฝั่งกัมพูชายุติการให้ข่าวบิดเบือนและกล่าวร้ายฝ่ายไทย ปรากฏว่าผอ.สถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของกัมพูชานายกินเพียอ่านว่ากินเพียนะฮะออกมาเตือนบอกว่าหากผลการสอบสวนชี้ว่าเป็นฝีมือของทหารไทยแหละจะถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรง อันนี้เอาตรงด้วยความเคารพท่านพลกนกมันจะสอบต้องสอบสวนไหมอย่างเงี้ยมันจะสอบสวนยังไง ก็รู้อยู่แล้วว่าเขมรเขาเป็นยังไง ก็ปั้นมาได้ตลอดนะ แสดงว่าถ้าสอบสวนก็คือสอบสวนเข้าทางเขาไงเขาก็ ใช่ จะบอกว่าเราเป็นคนโยนระเบิดใส่ ถูกต้องต้องออกอย่างนั้นอ่ะ ก็เอา AOT ไปด้วยสิ AOT ไปสอบสวนพยาน ไปดูด้วยไหนแผลมาดูสิ ไปดูที่เกิดเหตุ อ่า ดูที่เกิดเหตุ ใน บอกได้ วัตถุระเบิดอยู่ยังไง ใช่ ถ้าคุณอยากให้มันได้มาตรฐานใช่ไหมครับ มันก็ไม่ต่างกับถ้าคุณทินจำได้แล้วลอกแรกแล้วลอกที่สองก่อนที่จะยิงกัน มันก็มีเหตุการณ์กราดยิงใช่ไหมล่ะ แล้วก็บอกว่าทหารไทยเราไปกราดยิง แล้วก็บาดเจ็บหลายสิบนายใช่ไหมฮะ แล้วก็นอนกันอยู่เต็มโรงพยาบาล ครับ นะฮะแล้วไอ้ถุงน้ำเกลืออะไรเนี่ยก็ยังไม่เสียบเข้าไปนะ เห็นไหมครับเอาของไปเยี่ยมไปอะไรกันไอ้ทหารที่บาดเจ็บยังอมยิ้มอยู่เลย โปรดักชันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ นั่นแหละไม่เนียนฮะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งกันอะไรพวกนี้นะฮะมันก็ถ้ามันอยากจะบอกว่ามันเป็นของจริงเนี่ยมันต้องเอาสมัยนั้นยังไม่มี AOT มันยังเป็น IOT อยู่ก็ต้องให้ IOT ไปดูสิฮะแต่มันไม่ให้ไปดู แต่มันพาไปเบี่ยงที่อื่นได้ไหมเนี่ยระเบิด 2,000 ปอนด์ อยู่ข้างๆตุ่มน้ำอะไร ใช่ซึ่งมันดูตลกมากอันนั้น นั่นแหละฮะคือมันทำไม่เนียนนะครับ โอเค อันหนึ่งอันที่สองก็คือว่าถ้าจะบอกว่าเป็นการเออร์เลอร์ของทหารกัมพูชาเนี่ยมันคือเสียหน้าอย่างแรงนะครับ แล้วอันหนึ่งก็คือว่าถ้ามันอยู่แนวนี้เนี่ยแน่นอนมันไม่มีสวนปลูกมะม่วงหิมพานต์อยู่แล้ว เขาต้องไปอยู่ที่เซฟโซนของเขาใช่ไหมฮะเวลาเขาจะปลูก ครับ ซึ่งถ้ามันอยู่เซฟโซนมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะคว้างระเบิดไปจริง อันนี้ถูกต้องท่านพลกนกถ้าสมมติเกิดไม่ใช่เราคว้าง แล้วถ้าเกิดเขาบาดเจ็บจริง ซึ่งอาจารย์สุริตตั้งคำถามไว้ดีมากนะแล้วแบบนี้มันเจ็บจริงหรือเปล่าล่ะ หรือว่ามันเป็นแค่การเมคขึ้นมาเพื่อที่จะโยนความผิดให้กับเรานะครับแต่เอาเป็นว่าเอางี้โอเคสมมติถือว่าเจ็บจริงแล้วกัน เจ็บจริงก็อาจ ถ้า จะ รู้เจ็บจริงแล้วมันจะเกิดจากอะไรฮะ อุบัติเหตุ อุบัติเหตุแล้วเป็นอย่างที่ท่านวินไทยบอกหรือเปล่าว่าเฮ้ยความผิดพลาดเสียวินัยของคุณเองเนี่ยอย่ามาโทษเรา มันก็น่าจะเป็นไปได้ เช่น นะครับ ระเบิดหล่นใส่ขาตัวเองนี่เหรอฮะหรือไง มันนั่นคือแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือว่ามันมีกับระเบิดอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบว่าสมัยก่อนเราเรียกว่าฝักข้าวโพดมันไม่ได้ฝังดินเขาจะวางไว้กับต้นไม้ พวกเนี้ยแล้วก็มีลวดสะดุด อาจจะไปเตะตัวนี้ก็เปล่า ของเขาเองนะ ไม่ต้องฝังดิน ใช่ แต่ว่าให้ผูกกับต้นไม้ ใช่ แล้วก็มีลวดมา ใช่ แล้วเดินมาโป๊ะดึง เดินเตะ โป๊ะ อ่า เตะลวดปุ๊บระเบิดตุ้มอย่างเงี้ยอ๋อ ใช่ ตัวนี้แหละฮะ ของเขาเองนะ ของเขาเองเขาวางในเขตเขาเองนะ แล้วก็สะดุดของตัวเอง ใช่ เพราะว่าทหารเขาเนี่ยเปลี่ยนหน้าเห็นไหมล่ะ ทหารหน้าใหม่ๆเข้ามา เขาไม่คุ้นกับพื้นที่ไง เราจะเห็นว่าเขาเพ่นพ่าน มาดูเราตรงนั้นดูเราตรงนี้มายั่วยุเรา นี่คือทหารใหม่ที่เขาเข้ามา ที่เขามาอยู่ นะครับ ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ เขาอาจจะไม่คุ้นชินพื้นที่เพราะเพิ่งเข้ามาใหม่ ครับ เพราะมันก็มีการเกณฑ์คนมาเข้ามาใหม่ ใช่ ใช่ไหมอาจารย์ ไม่มีการส่งมอบแผนผัง ใช่ อย่างครบถ้วน ไม่มีการส่งงาน ไม่มีการส่งงานกัน ก็เป็นไปได้อ๋อถ้าเป็นระเบิดแบบนี้มันจะไม่รุนแรงมากใช่ไหมฮะ มันก็อยู่ข้างบนไงคุณทินมันไม่ได้ฝังดิน ถ้ามันฝังดินก็คือมันไม่ ขาขาด ขาขาด อันนี้อยู่ข้างบนนะครับเตะลวดสะดุด มันก็เลยโดนสะเก็ดระเบิดอย่างงี้ อ่า โดนแขนบ้างโดนตัวบ้าง มันก็กระจายคำว่าฝักข้าวโพดนี่ก็คือว่ามันเป็นเม็ดรอบทุ่นเนอะฮะนั่นแหละครับ ซึ่งมันไปสอดคล้องกับอีกมุมหนึ่งที่คุณกรกฎเกตแก้วนะครับที่มารายการถกไม่เถียงไม่กี่วันที่ผ่านมานะคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัย ครับ พี่กรกฎออกมาโพสต์คลิปเปิดเผยข้อเท็จจริงอีกด้าน ระบุว่าก่อนเกิดเหตุทหารไทยนะฮะที่ช่องกลางจังหวัดสุรินทร์เนี่ยได้พูดคุยกับทหารกัมพูชาตามปกติ ผ่านแนวลวดหนามหีบเพลงนี่แหละฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์ท่านพลทงกนก แต่หลังจากแยกย้ายกันไปปรากฏว่ามีทหารกัมพูชานายหนึ่ง ได้นำระเบิดเป็นระเบิดมือออกมาเล่น แล้วดันไปถอดสลักออก
จนระเบิดเนี่ยมันร่วงหล่นพื้นทำให้เกิดระเบิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์นี้มีคนไทยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยนะฮะ อ้าว จากสะเก็ดระเบิดด้วยอีก1 รายเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้แสดงว่าถ้าหลักฐานในนี้มันชี้ชัดว่าถ้ามันเป็นของจริงเนี่ยก็เท่ากับว่าตอบโต้กัมพูชาได้ใช่หรือไม่ข้อที่ 1 ข้อที่ 2คุณผู้ชมครับความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชามันเพิ่มดีกรีมากขึ้น เนื่องจากว่ามีการซ้อมรบหนักขึ้นของฝั่งกัมพูชาและล่าสุดคุณผู้ชมว่าพลร่มของเขมรเขาซ้อมแล้วนะครับเขาโดดร่มซ้อมนะฮะแต่สุดท้ายไปเกี่ยวกันเองฮะร่วงลงมาเสียชีวิต2 นายผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ประเด็นเพิ่มเติมนะฮะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของคลิปของคุณกรกฎเกตแก้วอดีตทหารพรานของเรานะครับเดี๋ยวอาจารย์ทรงฤทธิ์กับท่านกนกจะมาวิเคราะห์กันพักสักครู่ครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับกันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงนะพูดคุยกันต่อนะครับยังอยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์นะฮะและท่านพลโทกนกนะครับคุณผู้ชมทวนกันสั้นๆนิดนึงนะฮะคุณกรกฎเกตแก้วนะครับซึ่งเป็นอดีตทหารพรานของไทยนี่คือไปรบหลายสนามมากเลยนะครับมาในรายการถกไม่เถียงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะปรากฏว่าท่านโพสต์คลิปซึ่งเป็นช่วงบางตอนที่นี่ทหารไทยกับทหารกัมพูชาก็มีการพูดคุยตามแนวรั้วลวดหนามแหละครับคุณผู้ชมแต่มันมีข้อมูลเพิ่มเติมที่มันอาจจะไปสอดคล้องกับที่ท่านพลโทกนกวิเคราะห์นะฮะและอาจารย์ทรงฤทธิ์ก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะครับว่าไอ้ที่เขมรอ้างว่าเราเนี่ยโยนระเบิดใส่เขาแล้วทำให้ทหารบาดเจ็บ4 นายเนี่ยจริงๆมันอาจจะเกิดจากเหตุการณ์ที่มีทหารกัมพูชานายหนึ่งนึกสนุกอะไรก็ไม่รู้นะฮะไปนำระเบิดมือออกมาเล่นถอดสลักแล้วปรากฏว่าทำระเบิดนั้นล่วงหล่นมาทำตรงพื้นแล้วมันก็เกิดระเบิดขึ้นก็ทำให้เขาบาดเจ็บกันเองแต่เหตุการณ์ครั้งเนี้ยทหารมีคนไทยบาดเจ็บด้วยนะฮะเอาภาพคนไทยขึ้นมาหน่อยนะที่บาดเจ็บข้างหลังเล็กน้อยฮะเล็กน้อยตรงหลังนี่โดนสะเก็ดเล็กน้อยนะครับ อันนี้คนทำถนนเนี่ย อันนี้คนทำถนนใช่ไหม อ่า สหกิจรวมวัสดุนี่นะฮะ ใช่ ไปทำถนนใช่ป่ะ ใช่ น่าจะเป็นช่างถูกต้องไหมครับ ก็ในภาพเคลื่อนไหวเมื่อตะกี้เขาก็ยืนอยู่ เขายืนอยู่เหมือนกัน ใช่ นะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละฮะคุณผู้ชมมันก็เลยเป็น น่าเสื้อ เนี่ยพี่คนนี้เห็นไหมเขาคุยกันอยู่ ใช่ เท่ากับว่าน้ำหนักที่ทางกัมพูชาจะเป็นคนทำระเบิดร่วงหล่นเองนะมีสูงมากแล้วตอนนี้ท่านกนก มีสูง ฮะ นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันอย่างนี้ไง อืม แต่แล้วน่าจะเอาออกมาขู่เรา อ่า เอาออกมาขู่เราไง อ๋อเหมือน คุยกั เหมือนแบบ คุยกั เฮ้ย นี่นะ เนี่ย นั่นแหละ อย่าซ่านะ ใช่ใช่ อย่าซ่านะอะไร แล้วมันหล่น แต่ลืมไปว่าดึงสลักออกแล้ว แล้วหล่นน่าจะมีเหตุน่าจะช่วงนั้นน่าจะเป็นแบบเฮ้ยแล้วก็ตกใจวิ่งแล้วก็ตุ้ม ใช่ แต่มันอยู่ทางฝั่งเขาไง ครับ เขาเลยบาดเจ็บเยอะกว่าเรา เออ น่าจะเป็นลักษณะแบบ น่า นี้ จะ มาก เป็น ก ลักษ ว่า ณะนี้ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มีน้ำหนักเลยใช่ไหมที่ ครับ ท่านกรกฎ ว่ามาโอเค อาจารย์ทรงฤทธิ์ อันนี้คือชัดเจน จริง ๆ เมื่อเช้าเนี่ยมันมีคลิปที่พัฒนาไปจาก อืม หลังจากที่มีการกล่าวหาว่าเราเนี่ยขว้างระเบิดไปใส่ ครับ นะครับ แล้วก็โฆษกมารีสุเจตราเนี่ยก็ออกมาพูดว่า ครับ กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ แต่ว่าไอ้คลิปตอนเช้ามืดวันเนี้ยคือเหมือนกับย้ายทหาร4 นายเนี่ย อืม เข้าไปโรงพยาบาลในตัวจังหวัด อืม อ๋อที่บาดเจ็บอะนะ ใช่ เคลื่อนย้าย แล้วทำเป็นภาพใหญ่เลยนะ โหเล่นใหญ่เลยนะ ใช่เล่นใหญ่มาก แล้วก็เคลื่อนกันไปมีรถพยาบาลตั้งแต่เช้ามืดเสมือนหนึ่งว่ากำลังบาดเจ็บรุนแรงอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พอไปถึงโรงพยาบาลนะสายๆหน่อยเนี่ยก็มีสภากาชาติมาเยี่ยมนะครับทุกคนก็นอนแบบพะงาบ อย่างนี้ป่ะ ไอ้น้อง อันนี้ป่ะ นี่แหละ ภาพนี้ไหม อันนี้แหละ อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดแต่ทีมงานของผมนี่เตรียมมาให้หมดเลยนะ ผมยังไม่เคยคุยประเด็นนี้นะเนี่ยดูทีมงานของผมนี่จัดเต็มนะ นี่แหละ ภาพนี้เลยเหรอฮะ จะภาพนี้แหละก็ อย่าง คือทำให้มันสมจริงนะครับไอตอนที่มันอยู่ในพื้นที่จริงอะทำไมมันไม่ขนาดนี้ อ๋อ เฮ้ยมีซองด้วย เนี่ยอันนี้3 ล้านเดียวครับ ฮะให้เงิน3 ล้านเรียว ใช่ปลอบขวัญ ประมาณ ปลอบขวัญทหารผู้กล้า3 ล้านเดียว
ประมาณ2 ก็ 20,000นิด ประมาณ ๆ20,000 กว่าบาท 21,000 อ๋อนี่ไงอ๋อเนี่ย3 ล้าน 3 ล้านเรียว ดีนะขาดไม่ขาดจริงๆนะครับถ้าขาดจริงไม่คุ้มนะ3 ล้าน ว่าเดี๋ยวก่อนใครเป็นคนให้ฮะ สภากา ชา ชา ติ ติ ครับ ประธานสภากาชาติกัมพูชาคือ บุญราณีเมียฮุนเซนนะฮะก็ในข่าวเมื่อวานเธอก็ออกงานอยู่นะฮะบุญราณีแล้วก็กำชับให้ลูกทีมมาดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นแหละฮะ3 ล้านเหรียญเงินกัมพูชาทุกวันนี้1 บาทเราแลกได้ประมาณ140 เหรียญ แสดงว่านี่คือใช้สถานการณ์ใช้โอกาสนี้ในการที่จะสร้างภาพขึ้นมา แล้วก็ไล่สตอรี่ ใช่ ให้มันใหญ่โต ใช่ ตีข่าวออกไปโดยเฉพาะให้กับคนกัมพูชากันเองใช่ไหม ก็อย่างน้อยที่สุดอันหนึงก็คือแสดงความห่วงใยของคนที่อยู่แนวหน้า อืม นะครับอันที่สองบทบาทอย่างนี้โอเคอย่าให้มัน อย่าให้มันลงเร็วรักษากระแสนี้ต่อไป เพื่อแสดงออกถึงความเมตตากรุณาปราณีที่มีต่อทหารนะครับแล้วดูแลอย่างดี แล้วทุกวันนี้ฮุนเซนกำลังเดินสายอยู่นะฮะฮุนเซนเดินสายไปทุกจังหวัดนะครับค่อยๆ ไปทีละจังหวัดทีละจังหวัด ยกเว้นจังหวัดไหนมันติดกันใกล้กันเนี่ยก็ไป2 จังหวัดได้นะกรณีที่ไปโพธิสัตว์ศรีโสพลเสียมเรียบอะไรพวกนี้ฮะ ใช่ แล้วก็มาพัตตะบองจากพัตตะบองก็ต่อมาที่กำโปดศรีหนุวิว ฮะ นะครับเมื่อวานก็เห็นไปตะแก้ว ครับ นะครับวันนี้ก็เห็นไปโผล่ตรงแถวอะไรนะกำปงสปืออกำปงสปือก็อยู่ใกล้ๆพนมเปญนั่นแห ครั ละ บ นะฮะ ฮะ ก็คือจริงๆคุณเซนก็คือไปสั่งการข้าราชการทั้งหลายห้ามแตกแถว ท่านกนกครับ ถ้าอย่างนี้อย่างที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดนี่คือนั่นหมายความว่าเขาเดินหน้าเต็มสตรีมแล้วห้ามแตกแถวนั่นหมายความว่าเขาอาจจะต้องลงไปบัญชาการทั้งหมด ทุกคนต้องฟังเขาและนี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการในการที่จะสร้างภาพให้กับกัมพูชา แล้วฟ้องชาวโลก ใช่ และโยนความผิดให้กับเรา ซึ่งมันเป็นแท็กติกนี้มา มา ตลอด ถูกต้อง สมัยท่านก็ ใช้วิธีแบบ วิธีแบบเดิม ครับ แล้วมันได้ผลใช่ไหมฮะ ได้ผลเนี่ย ได้ผลสำหรับเขา เพราะว่าเขาทำให้เห็นแต่ของเราเนี่ยต้องไปแก้ เราตามแก้ไง คนพูดก่อนก็ได้เปรียบไม่มีคนเชื่ออ ม ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เขาทำแต่สิ่งที่เขาได้ทำไมฮุนเซนก็ถึงออกมามากนัก อืม เพราะคะแนนของฮุนมาเน็ตเนี่ยไม่ค่อยมีตกต่ำไม่ค่อยมีคนเชื่อถือเขาเชื่อฮุนเซนมากกว่าฮุนเซนต้องโดดลงมาช่วย ลูกของตัวเอง ช่วยลูกของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ความนิยมเพิ่มขึ้น ก็ต้องเอาเหตุการณ์ชายแดน มีอะไรเกิดขึ้นมาขยายให้มันใหญ่โตนะใหญ่โตเนี่ยคนของเขาดูด้วย คนนานาชาติดูด้วยนะครับ เนี่ย ในยุคนี้มันยังได้ผลอยู่นะ ก็เขาทำมาตลอดล่ะเขาขึ้นมาอย่างนี้เขาขึ้นมาตลอดเลยนะครับ แต่ตอนนี้โอเคเข้าใจแหละอาจารย์ทรงฤทธิ์เคยพูดในรายการเหมือนกันบอกว่าซิงเกิลเกตเวย์ของเขามันเหมือนไม่ใช่ซิงเกิลแล้วนะ มันเหมือนมีสามารถที่จะทะลวงเข้าไปได้แล้วใช่ไหมฮะ ใช่ ไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ช่วยให้ประชาชนชาวกัมพูชาได้เห็นความจริงและตาสว่างมากยิ่งขึ้นนะท่านพลโทกนก การเมืองเขาเนี่ยแม้กระทั่งยึกบุญชัยก็เคยเป็นลูกน้องเขาก็ยังมาตั้งพรรคก็ยังมาโจมตีเขาเห็นไหม อืม ก็โจมตีเขาว่าเขาทำให้เกิดความเสียหาย อืม ในเรื่องดินแดนถูก แพ้ทหารไทยรบไม่ชนะ เพราะนั้นก็ต้องพยายามสร้างภาพต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมานะครับนี่คือสิ่งที่เขาทำนะครับ เราตามหลังเขา เราตามตลอดนะ เจ็บ เราตามตลอด เจ็บนะ อ้าว ท่านกนกครับ แม้แต่กระทั่งทูตจีน ประจำกัมพูชากับประจำประเทศไทยพูดเหมือนกันไหมถ้าอยู่ในกัมพูชาทูตจีนเขาเนี่ยเขาพูดเลยว่าเขาหนุนกัมพูชา อืม แต่ของเราเขาบอกทำไมถึงมาว่าต้องเป็นจีนเทาด้วย เป็นอย่างอื่นไม่ได้หรือไงเห็นไหมไม่เหมือนกันน่ะมันเหมือนกันที่ไหนอ่ะเนี่ยผมว่ากระทรวงการต่างประเทศเรา ต้องลุก ตั้งหลักให้ดี แล้วก็ลุกให้ว่าง โอเค นะครับ แต่เราต้องลุกแบบบนข้อเท็จจริงนะอาจารย์ ถูกต้อง เราจะไม่ลุกแบบคนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ มาลีโสเจียตา ฮะ กลับมาแล้วนะฮะหลังจากเงียบหายไปนานคุณผู้ชมครับ จากกรณีเนี่ยระเบิดตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ส่งผลให้ทหารกัมพูชาบาดเจ็บล่าสุดฮะนางมาลีโสเจียตาเมื่อวานนี้เองนะครับซึ่งท่านเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกมาแถลงการถึงกรณีดังกล่าว บอกว่าชุดลาดตระเวนของทหารกัมพูชาได้เดินสวนกับทหารไทย ที่อยู่อีกฝั่งของรั้วลวดหนามซึ่งหลังจากเดินสวนกันได้ไม่นาน ก็เกิดระเบิดขึ้นทางด้านหลัง ส่งผลให้ทหารกัมพูชาเนี่ยได้รับบาดเจ็บรวม4 นายเอาฟังเสียงกันนิดนึงฮะ
សេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការពារជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមជម្រាបជូនសាធារណជនអ្នកសារព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិមេត្តាជ្រាបថាកាលពីថ្ងៃអាទិត្យទី5ខែកក្កដាឆ្នាំ2026វេលាម៉ោង 12:35 នាទីរសៀលកងកម្លាំងរបស់យើងបានដើរល្បាតនៅតំបន់ចំការស្វាយចន្ទីក្នុងភូមិសាស្ត្រជោគគ្រោះក្នុងភូមិថ្មដូនឃុំគោកមនស្រុកបន្ទាយអំពិលខេត្តឧត្តរមានជ័យហើយក៏បានជួបជាមួយនឹងក្រុមល្បាតរបស់យោធាថៃដែលកំពុងដើរល្បាតនៅម្ខាងទៀតលួសបន្លានៅពេលកងកម្លាំងកម្ពុជាបានធ្វើដំណើរហួសផុតគ្នាបន្តិចក៏ស្រាប់តែមានការផ្ទុះគ្រាប់បែកចំនួន1គ្រាប់នៅពីក្រោយកងល្បាតរបស់យើងដែលបណ្ដាលឲ្យយោធិនកម្ពុជារងរបួសចំនួនนี่นะครับออกมานะทหารเขาบาดเจ็บแต่สุดท้ายโยนความผิดให้กับเราคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังอาจารย์ทรงฤทธิ์ขยายความเพิ่มเติมวิเคราะห์เพิ่มเติมกรณีของคุณมาลีสวนเจยตาแต่ยังมีอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับมันมีคลิปออกมาจาก Army Military Force สำรองโพสต์คลิปนะครับว่าเป็นคลิปรถไฟลำเลียงถังก๊าซขนาดใหญ่จำนวนมากเข้ามาในพื้นที่ของกัมพูชาปรากฏว่าเขากำลังพูดกันอยู่นะฮะว่ากัมพูชาเนี่ยอาจจะมีน้ำมันกับก๊าซเหลือเฟือเพราะมหาอำนาจผู้ยิ่งใหญ่สนับสนุนน้ำมันและก๊าซให้กับกัมพูชาแบบไม่อั้นผ่านทางเรือและถ่ายลงขบวนรถไฟที่สีหนุวิวอันนี้เราต้องกังวลมากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อรวมถึงกัมพูชาตุนอาวุธไว้เพียบไทยเราพร้อมไหมพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมโทรไปเถียงฮะอยู่กับท่านพลโทกนกและอาจารย์ทรงฤทธิ์นะฮะเข้าประเด็นเลยนะครับมาลีโสเจยตาออกมาพูดแบบนี้แน่นอนฮะเขาบอกว่านะไทยเป็นน่าจะเป็นไทยเขาไม่พูดชัดเจนนะแต่เขากำลังจะบอกว่าไทยนี่แหละทำให้ทหารเขาบาดเจ็บก็คือไทยคว้างระเบิดประมาณนั้นอาจารย์ทรงฤทธิ์วิเคราะห์ว่านี่ก็ยังเป็นแท็กติกเดิมๆอยู่ที่เขาใช้อยู่เหมือนเดิมฮะก็ที่สำคัญก็คือการแถลงต้องใช้คำว่าถ้าเขาเจาะจงแล้วแถลงเป็นภาษาเขมรเขาหวังจากข้างในนะครับ โอเค ถ้าไม่มีแถลงการเป็นภาษาอังกฤษด้วยอะไรพวกนี้นะปกติเนี่ยถ้าเขาหวังข้างนอกด้วยนะครับตัวแถลงการนั้นมันจะมี2ภาษาหรือฝรั่งเศสก็ด้วยซ้ำบางครั้งนะฮะแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยก็คือเขมรขึ้นก่อนนะครับในแถลงการฉบับเดียวกันแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษตามอันนี้มีทีมงานบอกว่ามีภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมแต่เขมรขึ้นก่อนโอเคมีเรื่องภาษาอังกฤษด้วยก็ต้องดูว่าไอ้ที่เป็นภาษาอังกฤษนั้นเนี่ยมันแปลด้วย AI หรือเปล่านะฮะหรือว่ามันทำเป็น2ฉบับนะฮะ2เวอร์ชันมาให้คนแต่ถ้ามันเป็นภาษาต่างประเทศด้วยเนี่ยยิ่งไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าถ้าคุณอยากจะให้คนเชื่อคุณก็ต้องเปิดใช่ไหมครับอยากจะให้ AOT เขาเชื่อคุณก็ต้องให้เขาไปดูพื้นที่ก็เหมือนซึ่งเขาก็ทำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยใช่ไหมฮะมาดูช่องนั้นช่องนี้เนี่ยก็พามาตลอดนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือว่าการพามาบ่อยๆแล้วก็คุณไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่มันชี้ชัดแต่มันกลายเป็นว่าพยานหลักฐานส่วนใหญ่มันคือการเมคขึ้นมาไอ้คนที่มาบ่อยๆก็เบื่อเหมือนกันนะคุณถินเขาก็ไม่ได้โง่นะใช่เขาไม่โง่และที่สำคัญก็คือว่าเราอย่าแยกนะครับคือ AOT เนี่ยในกัมพูชาถึงจะเป็นคนละทีมกับ AOT ที่อยู่ในประเทศไทยแต่เขาคือตัวแทนของทุกประเทศที่เขาแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเรียลไทม์ฉันลงมาแล้วนะเขาบอกว่าอย่างนี้ฝั่งไทยว่ายังไงนะมันจะแลกเปลี่ยนกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นไหมฮะก็ตั้งแต่เขมรพาไปดูนั่นพาไปดูนี่เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะทำกรณีไหนได้เลยที่จะเอามาบอกว่าไทยเราเนี่ยคือผู้ร้ายนี่คือตั้งแต่มันเกิดการเผชิญหน้านะฮะแล้วยิ่งเอาเฟกนิวเอาของเก๊ของอะไรเนี่ยมาเมคให้มันดูเหมือนจริงเห็นไหมครับเหมือนมันมีหลุมขนาดใหญ่เมื่อ2 วันที่แล้วเหมือนเสมือนหนึ่งว่ามีระเบิด 2,000 ปอนด์ไปหล่นอยู่ตรงนั้นอะไรพวกนี้นะฮะแล้วเอามาโชว์สนิมเขลอะเลย อย่างนี้เป็นต้นแล้ว
แล้วคนที่เขาไปดูเขาก็คือทหารนะคุณทิน AOT คือทหารนะครับ คือทูตทหารนะฮะเขาไม่ใช่คนทั่วๆไปใช่ไหมท่านกนก ดูแวบเดียวก็รู้แล้ว ใช่แล้วใช่ ถูกต้อง แล้ว ไหมฮะ ใช่ แล้วถ้ามันลงอย่างนั้นเนี่ยอ้าวมันมีแต่หลุมมันแล้วไอ้พวกเศษแล้วไอ้เศษโลหะมันหายไปไหนหมด สนิมกินเพื่อน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือว่ามันได้แต่เมคพอมันสร้างสถานการณ์สร้างอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่มีความสมเหตุสมผลที่จะชี้ชัดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวล สรุปสุดท้ายอาจจะสะดุดขาตัวเองด้วยซ้ำ ใช่ แถลงแบบนี้เมคไปเรื่อยๆสะดุดขาตัวเองด้วยซ้ำนะท่านพลโทกนกตั้งข้อสังเกตกับสิ่งที่คุณมาลีสัวเจียตา ผมไม่ได้ศึกษากับคุณนานแล้วนะฮัลโหลผมรู้คุณดูรายการผมอยู่นะฮะ ครับ บอกว่าในการแถลงของคุณมาลีบอกว่าชุดลาดตระเวนของทหารกัมพูชาได้เดินสวนกับทหารไทย ครับ อยู่อีกฝั่งของรั้วลวดหนามนี่คือท่านพลโทกนกเลยตั้งข้อสังเกตเอาคลิปอีกทีนึงได้ไหมฮะ เปิด ข ให้ อง ดู ท่านกรกฎอ่ะที่เราเจอกันตรงรั้วลวดหนามอ่ะ ครับ ที่ทั้งสองฝั่งอ่ะทางฝั่งกัมพูชาฝั่งไทยอ่ะท่านพลโทกนก ก็ดูเขาแต่งตัวนะครับนะเห็นไหมถอดเสื้อ อ่า ฝั่งเราเสื้อสีน้ำเงิน อ่า นะฝั่งเราก็คือชาวบ้านนั่นนะเสื้อสีน้ำเงิน อ่า ฝั่งนี้ชุดลายก็คือทหารที่มาด้วย อ่า นะครับ เพราะฉะนั้น ของเรามาทำถนนนะ อ่า ทำถนน ใช่มันมีภาพเครื่อง ใช่ แต่ของเขาเนี่ยมาลาดตระเวนเลยนะถอดเสื้อเลย ก็เลยกำลังจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่น่าจะใช่ละ ไม่ ลาด ใช่ ตระเวน ไม่ใช่แล้วคุณมารีไปดูใหม่ แต่คลิปเดียวกันนี้นะครับ มันออกมาอีกเพจหนึ่งเนี่ยเขาอธิบายที่เขายืนคุยกันเนี่ย ก็คือเราถามสารทุกข์สุขดิบของเขา บอกว่าทำไมถึงมาแถวนี้ แล้วฝั่งนู้นก็ตอบนะครับ บอกว่าฮุนเซนมันบังคับมา ถ้าไม่มาตรงนี้มันจะยึดบ้านยึดที่ดิน นั่น จริง เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเหตุการณ์เดียวกันเลย ใช่ครับ เอาละฮะ อ้าวคุณเซนโปรดักชั่นอีกแล้วนะครับ แล้วไปฟังดูดีๆนะครับ เวลาเขาคุยกันเนี่ยเขาพูดภาษาลาวนะ ภาษาลาว ภาษาฝั่งเราก็คือภาษาอีสาน อ่าๆ นะฮะก็คือภาษาลาวนั่นแหละ อ่า เขมรฝั่งนู้นก็พูดลาวได้นะคุณชิน อ้าวเหรอ อย่างจังหวัดอุดรมีชัยจังหวัดสตึงเทรง สตึงเทรง มันคือชายแดนที่ติดกับประเทศลาว โอเค สมัยก่อนอุดรมีชัยกับโดยเฉพาะอย่างยิ่งซึงเทรงเนี่ยคือประเทศลาวนะพอฝรั่งเศสเข้ามาขีดให้เขมร เวลาเขาสื่อสารกันเนี่ยเขาพูดลาวได้เนี่ยไปดูคลิปนี้นะฮะถ้าเปิดเสียงได้เนี่ยจะได้ยินเลยเขาคุยภาษาลาวกัน เป็นสารทุกข์สุขดิบฐานกัน ใช่ ก็ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะลาดตระเวนละ ก็พิสูจน์ได้ไงทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ชุดลาดตระเวน ถ้าอย่างนี้คุณมาลีสวนเจยตาบอกว่าอะไรนะต้องรอการตรวจสอบอะไรใช่ไหมฮะ ใช่ เพื่อความชัดเจนแต่เขาเล่นใหญ่ไปแล้ว นั่ นะ นถอดเสื้อขนาดนี้แสดงว่ามันอยู่ตรงนั้นอยู่แถวนั้น แล้วเราเล่นใหญ่ไปแล้วนะ มีไปโรงพยาบาล นั่นแหละ สภากาชาติท่านประธานกับคุณมานีใช่ไหมฮะ ลอง มอบเงินให้ ลองเอาหน้ามาเทียบดูนะฮะไอ้ที่ไปนอนโรงพยาบาล เออ กับไอ้ที่ยืนคุยอยู่เมื่อกี้ น่าจะคนเดียวกันนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นโปรดักชันของทางด้านของฝั่งกัมพูชานะครับ แต่เกิดเหตุการณ์อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมครับ เป็นความเคลื่อนไหวทางด้านของทหารที่เขามีการซ้อมกันนะฮะทหารของกัมพูชาซ้อมกัน อันเนี้ยเราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าการซ้อมทีขนาดนี้นะครับมันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่ว่าเป็นกรณีของทหารกัมพูชา ซึ่งเกิดขึ้นในค่ายทหารในพื้นที่จังหวัดสตึงแรงนะเมื่อทหารหน่วยรบพิเศษพลร่ม 37 นะครับทำการซ้อมดิ่งพระสุธาลงมาจากน่านฟ้า แต่ในระหว่างกำลังเหินเวหาลงมานั้นเกิดเหตุร่มชูชีพไปเกี่ยวกันกลางอากาศ เกี่ยวกันเองคุณผู้ชมดูฮะเนี่ยฮะดูครับดูฮะดู ตก เดี๋ยวมันจะมีนะฮะแป๊บหนึงเกี่ยวกันนี่ฮะเนี่ยนะครับ លេងហ្នឹងលេងជាប់គ្នាបាទចុយម៉ៃគវី ตกแล้ว អត់ងាប់បាត់ นี่นะครับคุณผู้ชมพอเกี่ยวกันกลางอากาศแบบนี้ทำให้เสียการควบคุมแล้วก็หมุนนะฮะดิ่งลงมาสู่เบื้องล่างส่งผลให้ทหารพลร่มร่างกระแทกพื้นอย่างรุนแรงต่อหน้าต่อตาคนที่กำลังดูการซ้อมอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมโดยมีรายงานระบุว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีฐานเสียชีวิตถึง2 ราย แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าข่าวเนี่ยสุดท้ายเนี่ยทางด้านของกัมพูชาเองเล่นหรือเปล่า ไม่เล่น ถ้า อาจารย์ทรงฤทธิ์บอกเลยไม่เล่นแน่นอนนะครับคุณผู้ชม แต่เอางี้เอาแยกเป็น2 ประเด็นแรกก่อนนะฮะไอการฝึกซ้อมแบบนี้ฝึกรุกซ้อมแบบนี้
ท่านพลโทกนกคิดว่าตอนนี้คือเขากำลังเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ในการปะทะหรือเปล่า เขาเริ่มเตรียมอยู่เรื่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธผมบอกอาวุธที่มาเดือนที่แล้วอาวุธกระสุนน่ะมันแบ่งเป็น2 ประเภทหนึ่งมาเติมของเก่า ครับ เช่นเป็นกระสุนของ BM 21เป็น ครับ กระสุนของปืนใหญ่ เป็นกระสุนของปืนเล็ก เป็นกระสุนของปืนกล ครับ อันนี้รับแล้วก็ไปแจกจ่าย อืม แต่ถ้าเป็นของใหม่ก็ต้องมาฝึกยิง เพราะเขาใช้ไม่เป็น อืม นะครับนี่คือการฝึกของเขาจะเริ่มมีการฝึก ต้องใช้เวลา โอเค นะครับ ถ้าบอกว่าให้เวลาเดือนนี้กรกฎา1 เดือนนะครับเมื่อกี้มีภาพดีๆที่เขามียิงปืนให้ไปดูพื้นดินเนี่ยพื้นดินมันจะมีน้ำ มันจะอยู่ในช่วง ฝนตกเลยเห็นไหมว่าเขาบอกว่าน้ำท่วมพระวิหารหน้านี้เหรอ ฮะ เชิญเลยถ้าคุณอยากจะลบมาเลยมา แล้ว เพราะว่านั้นคุณจะหยุดถูกจำกัดพื้นที่และต้องอยู่ตรงจุดที่แข็ง โอเค เพราะฉะนั้นคุณอยากจะลบกับผมตอนนี้เลย งั้นท่านกนกสั้นๆนิดเดียวฮะไอการซ้อมแบบเนี้ยเข้าใจว่าเขาอาจจะเร่งรัดซ้อมความชำนาญก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรือเปล่าเพราะว่าทหารก็ต้องเกณฑ์เข้ามาใหม่ถูกต้องไหมครับ ใช่ และไอการโดดร่มแล้วกลายเป็นว่าร่มเกี่ยวกันแล้วดิ่งลงมาแล้วเสียชีวิตเนี่ยอันนี้มันเป็นภาพสะท้อนหรือเปล่าว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยยังใหม่มาก มันก็อยู่ที่ว่าครูฝึกในการที่จะฝึกนะครับบนร่มน่ะเวลาจะโดดลงมา เขาจะฝึกกันแบบไหน โอเค มีความชำนาญแล้วก็อย่าลืมนะร่มนี่เขาจะมีร่มช่วย ฉุกเฉิน ถ้าเผื่อไอ้ตัวนี้เกี่ยวกันไม่กลางเขาต้องใช้ยังไงเขามีการแก้ปัญหา ถ้ามีความชำนาญก็อาจจะแก้ปัญหาแบบหนึ่งคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้แหละครับ ไปที่เทเลวิชั่นใน YouTube นะครับ Facebook ถงไม่เถียงอาจารย์ทรงฤทธิ์เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมในประเด็นนี้ รวมถึงอาจารย์ฮะมหาอำนาจส่งแก๊สกับน้ำมัน ให้กัมพูชามหาอำนาจนี้อาจารย์พอมีข้อมูลไหมว่าเป็นชาติใด เดี๋ยวเจอกันในออนไลน์คุณผู้ชมครับสแกน QR Code ตอนนี้เลยนะฮะถกไม่เถียง Facebook เทเลวิชั่นใน YouTube ขอบคุณทั้งสองท่านในทีวีก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ดีครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับเข้ามานะครับในช่วงออนไลน์ของถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับจะอยู่กันทั้งสองท่านนะครับอาจารย์สริพลเงินนะฮะนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับและท่านอดีตรองแม่ทัพภาคที่2นะฮะและอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ท่านพลโทกนกเนตรคเวสนะนะฮะคุณผู้ชมพูดคุยกันอยู่ประเด็นของไทยกัมพูชานะฮะเอาละผมค้างคาประเด็นที่จะให้อาจารย์ทรงฤทธิ์ช่วยวิเคราะห์เพิ่มเติมก็คือมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขาออกมาบอกนะว่าชุดลาดตระเวนของทหารกัมพูชาได้เดินสวนกับทหารไทยนะแล้วก็เอาตรงนี้ไปตีข่าวนะบอกว่าเราเนี่ยลุกลานเราไปโยนระเบิดใส่เขานะอาจารย์สมฤทธิ์ก็วิเคราะห์ไปเพิ่มเติมแล้วนะครับบอกว่าต้องมาดูว่าเขาใช้ภาษาอะไรในการสื่อสารเขากำลังจะพูดอะไรกับใครอย่างไงเขาเนี่ยจากประเด็นนี้คุณผู้ชมครับมันเป็นประเด็นที่เขาตีข่าว และทหารที่เขาบาดเจ็บถามจริงๆว่าบาดเจ็บหนักหรือเปล่าจากภาพมันดูไม่ได้หนักอะไรมากนะฮะเนี่ยเอาเนี่ยถ้าหนักจริงนี่คือ ใช่ มันต้องเวิร์กมากกว่านี้นะ ใช่ ใช่ คือจริงๆ ถ้ามันหนักมันก็ต้องไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพิ่งนึก เพิ่งนึกออก เพิ่งนึกออกว่า เพิ่งนึกพล็อตออก ใช่ ต้องจัดใหญ่เพราะว่าท่านหญิงบุญราณีก็อยากจะมีบทบาท อ่า ก็มันสามารถขยายไปได้ว่านี่นะ บาดเจ็บมาอย่างนี้นะต้องให้การดูแลอย่างดี โอเค เพราะว่าภาพก่อนหน้านี้หลังจากรอบสอง ครับ ภาพอย่างนี้เขาไม่มี เพราะเขาปล่อยทิ้งขว้างทหารที่เสียชีวิต อ๋อเขาไม่กล้าออกมา ไม่กล้าออกครับ แต่แบบนี้ยังมีชีวิตอยู่ไง ยังมีชีวิต เอามาปั่น อยู่ ได้ ใช่ เอามาเล่นต่อได้ ใช่ แต่ภาพทหารเสียชีวิตที่เป็นพันๆคนเนี่ย ผมเชื่อว่ามีมากกว่านั้นที่เสียชีวิต เพราะว่าอย่างนี้คุณถิ่นมันจะมีการเขาเรียกว่าการทำดัชนีสัญญานุภาพของกองทัพทุกปีนะครับเขาใช้คำว่า fire power นะฮะมันจะมี ranking ของมัน เขาจะสำรวจอยู่ใน 145 ประเทศทุกปีนะฮะ
พอมันขึ้นมาเดี๋ยวเราจะรู้เลยว่าลำดับของสัญญานุภาพของกองทัพในแต่ละประเทศเนี่ยจะอยู่ในระดับไหนนะครับประเทศไทยเราเนี่ยเราคือ 23 ของโลกนะครับ ผมไม่เร็วนะ เราขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากเราที่เคยอยู่ที่ 25 24 ล่าสุดนี้เรา ครับ 23 นะครับกัมพูชานี่เคยอยู่ระดับต่ำสุดก็คือ ครับ 119 จาก 145 นะฮะ ครับ 119 ทุกวันนี้เขาไต่ขึ้นมาอยู่ที่ 83 นะครับแต่มันมีตัวเลขอันหนึ่งซึ่งเห็นชัดเจนเลยก็คือว่ากำลังทหารนะครับก็คือกำลังทหารเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกัมพูชาอยู่ในอันดับที่ 88 ตอนนี้เขาอยู่ที่ 83 นะฮะแต่ตอนเขาอยู่ใน 88 เนี่ยทั้ง 3 เหล่าทัพมีทหารรวมกันอยู่ 145,000 นาย ครับ นี่คือยังไม่เปิดศึกกับเรานะ แต่พอเปิดศึกกับเรานะครับ ณ ปัจจุบันนี้ตัวเลขที่โชว์ก็คือว่าจาก 145,000 นาย มันเหลืออยู่ 125,000 เอาแล้วหายไปไหนอะครับ ไม่รู้ หายไปไหน10,000-20,000นะ ก็อาจจะเฝ้าอยู่แถวๆชายแดน อันนี้แหละที่มันเป็นภาพที่เขาต้องมาแก้นะครับคือคนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยคุณทิน เขาถือภาพสามีเขาที่เป็นทหารหายในสมรภูมิ ครับ แล้วไปเรียกร้องที่กรุงพนมเปญ แต่ BSQ จับเรียกนะครับ กองกำลังพิทักษ์ ใช่ คุณเซนนะ ไปเซิร์ชดูนะฮะ แต่ภาพนี้มันไปโผล่ตรงไหน ภาพนี้มันเล็ดลอดแล้วมันไปโผล่อยู่ในฝ่ายสมรังสี เอาศพทหารที่เสียชีวิตก็คือมันยังไม่ยืนยันว่าเสียชีวิต แต่มันตายนั่นแหละนะฮะในความเป็นจริง ก็คือเมียไปเรียกร้อง แต่พอฝ่ายรัฐบาลที่อยู่ภายใต้ฮุนเซนเนี่ยไม่ตอบสนอง ภาพพวกนี้มันก็เลยไปโผล่ที่เพจ สมรังสี ของสมรังสี ยาวเป็น หางว่าวเลยนะ เยอะมาก ก็อันนี้แหละมันก็เลยกลายเป็นว่ามันนึกพลัดออกแล้วไงนะครับ ก็เลยเอามาปั้น มันเจ็บอยู่ที่ชายแดนเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วทำให้มันใหญ่ซะ อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้แสดงว่าภาพพลร่มเขมรที่เกี่ยวกันอะแล้วล่วงลงมากระแทกพื้นเสียชีวิต2 นาย อัน ใน นี้ กัมพูชาจะไม่มีข่าวเลย ไม่มีครับ แต่สมรังสีเอามาขยายแน่นอนนะ เนี่ยอันเนี้ยภาพเนี้ย ใช่ครับ ซึ่งท่านพลโทกนกก็วิเคราะห์ไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับว่าเอ๊ะการซ้อมแบบนี้จริงๆเนี่ยถ้ามันมีความเชี่ยวชาญเนี่ยโอกาสที่จะแก้ไขสถานการณ์แบบเนี้ยมันก็มีอยู่ แต่เนื่องจากว่า ต้อง มันจะเอาเวลา มีการฝึก เอาเวลาไหนไปฝึก เพราะว่าอาจจะความเชี่ยวชาญมีไม่มากพอหรือเปล่าแล้วก็เร่งฝึกเร่งฝึกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะอาจารย์โซริฟมองไงก่อนที่ผมจะกลับไปที่ท่านพลโทกนก คือถ้ามันจะทำให้ข่าวนี้มันบิดเบี้ยว มันก็ทำได้นะคุณชินก็คือบอกว่าทหารพลร่มทั้งสองนี่ยังมีชีวิตอยู่ กำลังดูแลรักษากันเอาตัวปลอมไปสร้างเป็นสตอรี่ได้นะครับสำหรับคอนเทนต์ภายในประเทศใช่ไหมฮะแต่ว่าทำไมเขาต้องอย่างนี้แล้วทำไมมันเกิดอุบัติเหตุนะผมเชื่อว่านี่คือครั้งแรกที่พวกเขาได้ฝึกนะครับ เพราะว่าการฝึกพลร่มจริงๆในกัมพูชาเนี่ยมันไม่มีมานานแล้วนะฮะเพราะว่าเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดคือมิก 21 ทุกวันนี้มันก็เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วเอาไปจอดขายกาแฟแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วมันไม่สามารถที่จะซ่อมบำรุงได้ แล้วก็มันไม่มีอะไร การโดดร่มอันนี้เขาใช้เฮลิคอปเตอร์เท่านั้นถึงจะทำอย่างนี้ได้ ใช่ ก็ทั้งกองทัพอากาศมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ 24 ลำนะครับ 20 ลำก็คือขนส่งลำเลียง 4 ลำก็คือติดอาวุธ มีอยู่แค่นั้นจริงๆ แล้วทั้ง 24 เนี่ยก็มาจากจีนล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นทหารอากาศทั้งกองทัพอากาศของกัมพูชาเนี่ยมีกำลังพลอยู่ 1,500 นาย ทั้งกองทัพ ทั้งกองทัพครับ 1,500 นาย 1,500 นายเท่านั้น ทัพอากาศนี่นะ ใช่ ก็เพราะมันไม่มีอากาศยานอันใดหนึ่งนะฮะ อันที่สองก็คือว่ามันมีแต่การเผชิญหน้าที่ชายแดน ซึ่งต้องใช้กองทัพบกเป็นหลักนะครับแล้วทีนี้พอมันไม่มีอากาศยานทั้งหลาย พวกครูฝึกทั้งหลายเนี่ยนะฮะเขาต้องไปเรียนที่เมืองจีนต้องไปฝึกที่เมืองจีน แล้วมันอาจจะไม่เก่งกล้าสามารถพอมันถึงทำให้พวกนี้มันพันกัน ใช่พอพันกันแล้วแก้ไขสถานการณ์ไม่ได้ ไม่ได้นั่นแหละครับ เพราะจริง
การที่ร่วมเกี่ยวกันน่ะมันก็มีหลายเหตุการณ์บนโลกใบนี้นะฮะหลาย ใช่ ๆประเทศที่เขาเกี่ยวแล้วยังแก้ไขสถานการณ์ ใช่ ทัน เห็นไหม อันนี้ เนี่ย อาจจะ มันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะเนี่ยถ้ามันไม่หลีกกันมันก็มาเป็นพวงได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคือสัญญานุภาพของกองทัพอากาศไม่มี ครับ นะครับ โอเค เมื่อไม่มีแล้วก็มีกำลังพลอยู่แค่1,500หรือถ้าจะเพิ่มมันก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ตามกฎหมายตามกฎหมายบังคับเกณฑ์ ครับ ซึ่งเพิ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมา โอเค นะครับแล้วทหารที่บังคับเกณฑ์เนี่ยมันก็จะมีไทม์ไลน์ของมันก็คือว่ามีการฝึกอยู่แค่ 3 เดือนเท่านั้น น้อยมาก นั่นแหละที่ผมเอาตัวเลขมาเทียบให้ดูว่าปีที่แล้วคุณมีตั้ง 145,000 พอมาปีนี้ 123,000 หายไปไหน หายไป20,000 หายไป20,000ท่านกนกว่าถามตรงๆแล้วครับท่านเคยอยู่ในพื้นที่ถูกต้องไหมครับ ในสมัยอดีตที่ท่านยังไม่เกษียณไอ้ฝึกโดดร่มมันจำเป็นไหมครับ มันก็ต้องอยู่ มัน ว่า ฝึกมันฝึกไปทำไมครับ อัน เขาจะโดดร่มเข้ามาตรงชายแดนเหรอครับ ใช่ ฮะ เขาฝึกเพื่อโชว์มั้งนะเพื่อโชว์นะ โชว์เท่านั้น ถ้าเผื่อว่าจะเอามาลบกับไทยเนี่ยจะไปโดดที่ไหน นั่นน่ะสิครับผมเลยสงสัยว่าโดด จะมาโดดลงที่ไหนล่ะ ลงปราสาทพระวิหาร ไม่จำเป็นใช่ไหมฮะ ไม่จำเป็น อันนี้เพราะฉะนั้นคือเขาทำโชว์แหละ ใช่ แต่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ ก็เลยมีภาพออกมา ฮะ นะครับ งั้นผมขอเนี่ยเอาเนี่ยไปอีกประเด็นหนึ่งฮะสถานการณ์ความเคลื่อนไหวกัมพูชาระดมสภาพกำลังทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เสบียง แล้วก็กำลังพลไปประชิดชายแดนอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมไฮไลท์สำคัญคือการฝึกซ้อมภาคสนามฮะฝึกซ้อมภาคสนามของกองพลทหารปืนใหญ่ครับ นี่ ที่จังหวัดสตรึงแตรงโดยมีการเผยภาพซ้อมใหญ่ก็คือยิงปืนใหญ่ฮาวิตเซอร์ D30 ขนาด 122 มิลลิเมตรคุณผู้ชม เขาบอกซ้อมอย่างดุเดือดฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิป 2 คลิปต่อเนื่องนะฮะไปดูเต็มๆครับ ครับปืนรุ่นนี้มีระยะยิงไกลถึง 30-70 กิโลเมตรนะ30-70 กิโลเมตรนะครับและมีรัศมีสะเก็ดระเบิดที่สร้างความเสียหายได้หลายร้อยเมตรเลยนะฮะคุณผู้ชม คราวนี้ไปดูอีกคลิปหนึ่งแขกรับเชิญหลาย ๆ ท่านที่มารายการถกไม่เถียงต่างก็บอกว่ารอบนี้อย่าประมาทเขมรนะฮะไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับที่ทหารเขมรเขาซ้อมครับ คุณผู้ชมครับคลิปนี้แหละครับคุณผู้ชมมีแคปชั่นปลุกใจด้วยนะฮะขอบคุณจาก Army Military Force สำรองนะฮะเพจ Facebook นะฮะแคปชั่นปลุกใจบอกว่าสู้เพื่อชัยชนะเสียมจะแพ้เร็วๆนี้ การขยับอาวุธระดับนี้กัมพูชา อันนี้เป็นการซ้อมรบตามวงรอบปกติหรือเป็นสัญญาณเตือนภัยบางอย่างครับ เป็นการซ้อมรบของเขาแต่ว่าให้ดูลักษณะภูมิประเทศของบ้านเรา ครับ นะครับ ภูมิประเทศของบ้านเราเนี่ยจะอยู่บนเขานะครับให้นี่ปืนใหญ่ที่เขายิงเนี่ยต้องยิงวิถีโค้ง เพราะฉะนั้นอยู่ที่ระยะยิงที่ยิงมานะครับ การที่มันจะตกมันอยู่ที่ระยะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะวางได้ว่าเขาจะอยู่ในแนวไหน ประมาณไหน ใช่เราจะขีดได้ว่ากี่กิโลเมตร อย่างที่บอกว่า30 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นจากชายแดนเราไป30 กิโลเมตรอยู่ที่ไหนนะครับแล้วเราก็ไปหาผมมึงบอกว่าหน้านี้ยิ่งหาง่ายอยู่เพราะคุณต้องอยู่พื้นที่แข็งเด้ไอ้นี่มันต้องพื้นที่แข็งพื้นที่อ่อนมันยิงไม่ได้ เนื้อดินนุ่มดินนิ่มไม่ได้ ไม่ได้ น้ำฝนตกน้ำขังนี่มันจบเลย มันต้องอยู่พื้นที่แข็งเพราะฉะนั้นเราก็จะหาได้อยู่ผมบอกรอบนี้ถ้าแน่จริงมาสิแต่ผมคิดว่าคงไม่กล้า แต่เราก็ไม่ควรประมาท ไม่ควรประมาทในเรื่องของอาวุธนะครับ นี่คืออาวุธที่เขาได้รับเพิ่มเติม ผมเป็นห่วงเรื่องโดรนมากกว่า อ๋อ พวกโดรนระเบิดโดรนพลีชีพอะไรพวก ใช่ นี้ไหมครับ ใช่เป็นห่วงเรื่องโดรนมากกว่า เพราะโดรนนี่มันเอามาทดแทนแล้วมันมีปริมาณมาก
นะครับมาทดแทนในเรื่องของอาวุธยิงของเขาในเรื่องเครื่องบินเขาไม่มีเขาก็เอาโดรนมาทดแทนโดรนก็มีหลายรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวแล้วเราต้องระมัดระวังมากที่สุดคือโดรน ซึ่งผมเชื่อว่าทางกองทัพเองก็ ต้องรู้ มอนิเตอร์อยู่แล้วคง ครั รู้ บ อยู่แล้วแหละแต่ ต้องรู้อยู่แล้ว เราก็เขาคงไม่ออกมาพูดมาก ใช่ พูดเยอะ ใช่ใช่ แต่นี่เราวิเคราะห์ตามหน้างานเนาะตาม ครับ ข่าวที่มันออกมาคุณผู้ชม ครับ ครับอย่างนี้นะฮะแขกรับเชิญของผมทุกท่านที่มาในรายการนะครับก็ทุกคนตระหนักดีแล้วครับว่าสิ่งที่จะพูดออกมาจากปากของแต่ละท่านเนี่ย อืม ผ่านการกลั่นกรองมา ครับ นะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาพูดสเปซสปะเลื่อยเปื่อยจนทำให้สถานการณ์มันแย่ไม่ใช่ แต่ว่าผมเชื่อในความเชี่ยวชาญหรือว่าความมีวุฒิภาวะในการออกมาพูดนะครับไม่ได้เป็นการเผยไตหรือแบไตหรือว่าให้ทางกัมพูชาได้เปรียบอะไรไม่มีฮะผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สบายใจได้แล้วผมเชื่อว่าแขกรับเชิญก็จะไม่รู้ขอบเขตตัวเองด้วยเนาะว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด ไอ้นี่มันต้องลากจูงไปนะคุณทิน อันไหนไอ้พวกปืน ให้รถลาก ใช่มันไม่สามารถที่จะวิ่งเองได้ อืม มันต้องใช้รถบรรทุกลากจูงนะครับมันจะไม่เหมือน BM 21นะฮะไม่เหมือน PSL 03 ครับ ไอ้พวกนี้มันเคลื่อนตัวของมัน เคลื่ ได้ อนตัว แต่อันนี้ต้องใช้รถบรรทุกลากมัน ก็คือมันเหมือนรถพ่วงอะนึกออกไหมฮะพอมันเป็นรถพ่วงไปเนี่ยมันก็คือของใหญ่ขึ้น เหนื่อยขึ้น แล้วก็คือจริงๆไอ้ศูนย์ปืนใหญ่ของกองทัพกัมพูชาเนี่ยมันจะอยู่ที่อุดรมีชัยที่หนึ่งแต่ถ้าเป็นทหารราบเนี่ยมันจะอยู่ที่ซึงเตรงนะครับแต่ถ้าเป็นหน่วยรบเนี่ยแทบจะหน่วยพลรบเนี่ยแทบจะไม่มี เพราะว่ามันไม่มีอากาศยานพอนะครับก็เนี่ยฮะไอ้เนี่ยเห็นไหมฮะเราจะเห็นแนวสันเขาอยู่นะครับแนวนั้นเนี่ยมันก็คือสันเขาที่อยู่ในเขตของกัมพูชานั่นแหละแต่มันไม่ใช่แนวสันเขาที่เป็นชายแดนกับประเทศไทยนะฮะ เอ๊ะอาจารย์ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเขาซ้อมกันขนาดเนี้ยดุเดือดขนาดนี้คือเขารออย่างเดียวคือรอการกดปุ่มจาก มัน พ่อเขาหรือเปล่าฮะพ่อคุณเซนเนี่ ไม่ ย ได้แล้วฮะมันไม่ใช่ของเด็กเล่นนะฮะพวกนี้ก็คือถ้าคุณจะเอามาเผชิญศึกจริงๆ คุณก็ต้องมาเอามาที่ชายแดนนะครับอันนี้มันซ้อมมันก็ต้องซ้อมอยู่ที่ในหน่วยทหารของเขาเท่านั้นนะครับแล้วก็ในพื้นที่ที่ยิงแล้วเนี่ยมันต้องไม่ลุกล้ำไปเขตแดนประเทศอื่นนะฮะก็บอกให้คนกัมพูชารู้ว่ากองทัพเขายังแน่นปึกอยู่ก็ประมาณนั้น แต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นไอ้พวกปืนใหญ่ที่ใช้แบบลากจูงเนี่ยนะฮะเขาเคยซื้อจากจีนมา ครับ นะครับจากจีนที่เขาซื้อมาเนี่ยประมาณ600 กว่าเซตแต่ใช้ได้จริงๆครึ่งหนึ่ง เอ้าทำไมฮะ อะไรมันของเก่า ซื้อมา ก็เหมือน ซื้อมาแต่ใช้ได้แค่ครึ่งเดียว ใช่ฮะก็เหมือน BM 21คือส่วนใหญ่ไอ้พวกที่เอามาจากจีนเนี่ยก็คือจีนโละให้ในราคามิตรภาพ หรือบางสิ่งบางอย่างก็ให้ฟรีนะครับอย่างเช่นไอ้เรือตรวจการนะฮะเรือตรวจการ20 ลำอันนี้ก็คือที่เขาโละแล้วเนี่ยเขาก็เลยซ่อมบำรุงแล้วก็อันนี้ให้ฟรี20 ลำไม่เหมือนโควิดนะฮะไอ้โควิดเนี่ยคือมอบแต่เสียตังค์หรือรถถัง T59D อันนี้ซ่อมบำรุงให้ใหม่แต่คิดตังค์$500 ล้านนะครับก็ต้องแยกครับแล้วก็ไอ้เนี่ยพวกนี้ไอ้อย่างกระสุน BM 21เนี่ยมันก็ไม่ใช่ลูกหนึ่งไม่ใช่ถูกนะคุณถิ่น กี่ตังค์ ราคามิตรภาพหนึ่งลูกเนี่ยปืนใหญ่อันหนึ่งเนี่ยนะฮะ35,000นะ 35,000 บาท เป็นหมื่น ยิงทีหนึ่ง35,000 บาท เป็นห ก็ มื่น ก็ลองนี่ฮะไอ้ 40นัด ไอ้ น่ะ BM 21หนึ่งเซตเนี่ยมันมี40 ลำกล้องอ่ะลองเอา 35,000 ตั้งแล้วก็คูณด้วย40สิฮะแล้วประเทศมันเนี่ยยิ่งมันไม่มีสแกมเมอร์เหมือนเดิมแล้วมันจะเอาเงินที่ไหนมา ยิงทีหนึงเป็นล้านอ่ะ ใช่ 40 นัดนี่ยิงทีเป็นล้านอะ ใช่แล้วก็เงินส่วนใหญ่ก็ไปแปลงร่างเป็นทองคำ54 ตันแล้ว ซึ่งทองคำอยู่ที่ ปักกิ่งผมไปยุจีนแล้วเรียบร้อยว่าสืบให้ดีนะถ้า ให้ยึดเลย สืบให้รู้ว่าถ้ามันเป็นเงินของไอ้เฉินจื้อมันคือเงินสแกมเมอร์ไม่ต้องตามจับเลยมันเอาไปส่งไว้ให้แล้วเรียบร้อยยึดได้เลยนะ อ่ะนี่ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับ มันก็มีข้อมูลบอกว่ากัมพูชาตุนอาวุธเพียบอยู่นะฮะซึ่งเราเคยนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมมีการแอบตุนอาวุธหนักเป็นจำนวนมาก โดยมีการลำเลียงอาวุธด้วยรถไฟ แต่ล่าสุดเพจ Army Military Force สำรองนะครับเปิดเผยว่าชาวกัมพูชาคนหนึ่ง ซึ่งคาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ประจำป้อม จุดตัดรถไฟได้ลงคลิปในกลุ่ม Telegram ของชาวกัมพูชานะครับแคปชั่นบอกว่า
มีคำสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่ตอน4 ทุ่มขบวนรถไฟกำลังขนส่งของบางอย่าง โดยมีตู้เหล็กที่ปกคลุมด้านบนด้วยผ้าใบอย่างมิดชิด มันแปลกมากเพราะปกติแล้วรถไฟไม่เคยวิ่งในเวลากลางคืนแบบนี้มาก่อน พวกเขากำลังขนอะไรกันนี่ฮะคลิปนี้ครับทัวร์ลงสิฮะโพสต์อย่างเงี้ยโพสต์อย่างนี้ทัวร์ลงฮะเพราะอะไรชาวเน็ตกัมพูชาเรียกร้องให้เขาลบคลิปด่วนบอกเฮ้ยอันนี้มันเป็นภัยความมั่นคงประเทศหรือเปล่าเนื่องจากกองทัพเคยออกประกาศว่าห้ามถ่ายคลิปกิจกรรมปฏิบัติการเคลื่อนย้ายกำลังพลและอาวุธทางทหารทั้งหมดนะครับคือคลิปอะเทเลแกรมมันลบไปแล้วแต่เขาพลาดอะเพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองแห่งการแคปเราแคปไม่ทันฮะคุณผู้ชมขนกลางคืนฮะท่านพลโทกนกเปลี่ยนแต่ก่อนนะเราจะมีภาพขนกลางวันใช่ไหมก่อนหน้านี้อันนี้คือขนกลางคืนฮะเขากำลังเติมอาวุธเรื่อยๆใช่หรือไม่ฮะท่านพลโทเขาก็ต้องเอามาเติมฮะเพราะว่าเขาหมดไปเยอะรอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 2นี่ 40 นัดมีแค่ 10 นัดเองเวลายิงมาทีนึงนะครับเพราะว่าทหารเราที่ชายแดนน่ะเวลาเขายิงขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ยินเสียงดังปุแล้วก็กึมนับได้อย่างละ10ขึ้น10ลง10เพราะฉะนั้นจาก 40เหลือ10แสดงว่าของเขามีน้อยของหมดต้องเติมต้องเติมนะครับนี่ก็คือเขาต้องเอาไปเติมส่วนหนึ่งแล้วท่านเชื่อไหมว่านี่คือการขนอาวุธก็น่าจะเป็นอย่างนั้นไม่งั้นเขาจะมากลางคืนทำไมใช่ไหมเขาก็ต้องปกปิดมากลางคืนแต่ว่าเราต้องพยายามที่จะไปตามต่อว่าไอ้ที่เขาเอามาเนี่ยนะมาจากไหนไม่มาจากไหนมันมาจากหลายชาติอยู่แล้วที่มันขึ้นมาสีหนุวิวนะแต่ว่ามาแล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหนโอเคนะครับต้องไปหาข้อมูลเพราะเขาต้องมากรรมวิธีในการที่จะรับพวกนี้ก็ต้องมีการตรวจรับเช็คแยกประเภทเสร็จแล้วถึงจะแจกจ่ายนะครับพอแจกจ่ายปั๊บเนี่ยเราก็ต้องดูเลยว่าเขาส่งมาชายแดนอย่างใช่ไหมถ้าเผื่อว่าเขายังไม่ส่งมาก็มีแต่หน้าแนวที่ยั่วยุอย่างเดียวเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะลบแต่ถ้าส่งมาต้องระวังอย่างเราเนี่ยต้องระวังอย่างมากต้องพยายามที่จะติดตามสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่โอเคครับเสร็จแล้วก็มากตรงไหนก็คือเป้าหมายที่เขาจะเข้าถ้ามีการยักย้ายถ่ายเทอาวุธไปอยู่ตรงไหนกระจุกอยู่ตรงนั้นมากที่สุดก็คือตรงนั้นแหละคาดการณ์ว่าซึ่งมันมีจุดไหนที่อาจารย์สมฤทธิ์คิดว่า จะไปกระจุกอยู่ฮะพวกอาวุธเหล่านี้ถ้าเป็นอาวุธจริงนะก็ถ้าเราดูจากไอ้สิ่งที่เขาเข้ามายั่วยุนะฮะแล้วก็แนวเผชิญหน้าที่เห็นนะฮะมันก็จะมีช่องสงำที่หนึ่งแล้วก็ช่องจอมช่องจอมก็เพราะว่าไอ้ตรงโอเสเม็ดเนี่ยคาสิโนเราไปยึดตรงนั้นแล้วชัดเจนมาก500 กว่าไร่ทหารไทยเราอยู่ที่นั่นกัมพูชาเข้ามาไม่ได้นะมันจะมีแนวรั้วลวดหนามกั้นไว้นะฮะอย่างมากเขาก็ได้แต่ส่องนะฮะเอาคนมาดูลาดราวอะไรประมาณนั้นนะฮะอีกที่หนึ่งก็ไอ้พวกปราสาทนะฮะแต่ปราสาทพระวิหารเนี่ยน่าจะขึ้นมายากแล้วนะเท่าที่ดูนะฮะแล้วก็จะมีไอ้ตรงนั่นแหละฮะไอ้ตาเมือนทมมันใกล้แนวเผชิญหน้าประชิดแต่ว่าถ้ามันขนของใหญ่มาอย่างเงี้ยมันก็ตรวจได้คุณทินนะครับไม่ได้ยากนะใช่ก็เหมือนกับมันปล่อยข่าวเพื่อที่จะทำเสริมสร้างกำลังใจให้กับประชาชนเห็นไหมฮะที่ขุดเป็นบ่อแล้วก็เอารถถังไปจอดไว้จริงๆมันอาจจะเป็นรถถังซึ่งใช้การไม่ได้แล้วด้วยซ้ำนะฮะก็เลยสร้างเป็นสตอรี่ว่าของเราก็ปึ๊กอยู่นะอะไรประมาณนั้นนะฮะก็หวังผลข้างในนะครับแต่ถ้าเราดูจากไทม์ไลน์เนี่ยก็คือหนึ่งแหละเนาะเพราะว่าการตัดสินใจทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันอยู่ที่ฮุนเซนคนเดียวพอมันอยู่ที่ฮุนเซนคนเดียวเนี่ยสภาวะจิตใจของแต่ละครั้งมันไม่มีใครเดามันได้นะครับยกเว้นเราจะขู่ให้หนักกว่านี้นะมาเลยฮุนเซนตาขมเมามอดไหมแน่นอนเที่ยวต่อไปนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะมันก็ต้องเล่นจิตวิทยาแบบนี้ด้วยนะครับในแง่พวกหนึ่งแต่ถ้าในแง่ของประเทศมหาอำนาจนะครับอย่างจีนเนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าเข้าข้างจีนอีกแล้วนะฮะคือผลประโยชน์ของจีนก็อย่างที่บอกเขาไม่ได้คบประเทศใดประเทศหนึ่งนะ
เขาครบทุกประเทศเพื่อผลประโยชน์แห่งชาติของเขา ครับ แล้วก็การร่วมมือทางทหารของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพิ่งเกิด มันมาตั้งแต่ปี 2012 แล้ว จน 2016 เนี่ยมันงอกงามถึงขนาดว่าฮุนเซนเนี่ยนะฮะยกเลิกการซ้อมรบกับอเมริกา เพื่อที่จะมา เพื่อร่วมกับจีน จีน เริ่มมาตั้งแต่ปี 2010 2016 ยกเลิกนะฮะที่เขาเรียกว่าไออังกอร์เซนติเนลเนี่ยนะฮะก็ 2016 ก็คือมาโกลเด้น Golden Dragon กับจีน จิ้งหลง ตอนนี้เริ่มที่จะดึงอเมริกากลับมา ครับ หลังจากฮุนเซนมันกลับมาจากปักกิ่ง ซึ่งฮุนเซนเนี่ยอาจจะถูกตบกระบาลหลายเรื่องและน้อยใจ น้อยใจ อาจจะถูกสีจิ้นผิงขู่หลังเวทีอยู่เยอะ ก็เป็นได้ เป็นไปได้ ก็เลยต้องมาเร่งลงนามว่าอ้าวต้นปีหน้าจะต้องดึงอเมริกามาซ้อม มาฝึก ใหม่ เพราะว่า อืม เท่าที่อาจารย์ทรงฤทธิ์เคยวิเคราะห์แล้วก็หลายท่านวิเคราะห์ว่าจีนอาจจะมีตัวตายตัวแทน เขา เซ มี นอ แล้ว ยู่ตัว เขามีแล้ว ใช่ไหม คือวิธีคิดของจีนนะฮะก็คือว่าเขาไม่มีตัวเล่นอย่างเดียวอยู่แล้ว แต่ ตอนนี้จีนคือประเทศที่มีอิทธิพลเหนือกัมพูชานะ ครับ ไม่ใช่เขาไม่มีอิทธิพลนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเขามีอิทธิพลแล้วเนี่ยเขาก็ต้องรักษาอิทธิพลของเขาไว้ ถูก ซึ่งไม่ได้เอาไปผูกกับฮุนเซนนะ โอเค แต่ที่ผ่านมาต้องผูกเพราะว่าฮุนเซนมันเป็นประโยชน์ เบ็ดเสร็จอยู่ เบ็ดเสร็จอยู่ แต่ทีนี้ในความเบ็ดเสร็จของฮุนเซนเนี่ยมาเปิดศึกกับประเทศไทยอ้าวไม่ได้แล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบกับจีน เพราะฉะนั้นจีนจริงๆจีนก็ต้องบาลานซ์เล่นให้ดีที่สุด ใช่ เพื่อไม่กระทบในนี้เราต้องเข้าใจ ใช่ แล้วยิ่งไปดึงอเมริกากลับมานั่นแหละชัดเจนเลย อย่างนี้คุณผู้ชมผมขออนุญาตพูดต่อนะอาจารย์พูดถึงมหาอำนาจแล้วนะครับ ปรากฏว่าเพจ Army Military Force สำรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการโพสต์คลิปรถไฟลำเลียงถังก๊าซขนาดใหญ่ท่านกนกจำนวนมากเลยนะฮะ อยู่ในพื้นที่ของกัมพูชาคุณผู้ชม โดยเป็นคลิปที่ได้มาจากเทเลกราฟของชาวกัมพูชาเอง ซึ่งคลิปหลายอย่างเนี่ยมาจากคนกัมพูชากันเองนะเนี่ยแบบเนี้ยเยอะมากขนาดนี้เลย แล้วมีการระบุในแคปชั่นของคลิปบอกว่าอะไรรู้ไหมกัมพูชามีน้ำมันกับก๊าซเหลือเฟือ มหาอำนาจผู้ยิ่งใหญ่สนับสนุนน้ำมันและก๊าซให้กัมพูชาไม่อั้นผ่านทางเรือ และถ่ายลงขบวนรถไฟที่เสียนุวิว ทุกขบวนมุ่งหน้าสู่กรุงพนมเปญพร้อมกระจายไปตามจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศนี่ผมอ่านแบบเร้าใจนะครับคุณผู้ชมครับ เอาอย่างนี้เท่ากับว่าผมมี2ประเด็นนะประเด็นที่1มหาอำนาจที่กำลังพูดอยู่คือใคร อันนี้เราวิเคราะห์เราไม่ได้ยืนยันนะไม่รู้ผิดถูกนะฮะท่านกนกคิดว่าคือใครยังไงอาจารย์โซลิคิวคือใครยังไงมหาอำนาจ2แสดงว่าพอตอนนี้กัมพูชาก็ไม่ต้องง้อไทยแล้ว เพราะว่าจริงๆเขาเอาพลังงานจากเราก่อนหน้าที่มีปัญหาเนี่ยจากเราค่อนข้างเยอะถูกต้องไหมครับแสดงว่าเขาไม่ง้อละและอันเนี้ยไปเติมอาจารย์ชิดตะวันเคยพูดในรายการ บอกว่าให้ระวังเรื่องของการเติมพลังงานให้กับทางกัมพูชาต่อให้มีปืนใหญ่มีรถถังมากขนาดไหน แต่ถ้าไม่มีพลังงานน้ำมันไปขับเคลื่อนมัน ไม่ได้ ก็จบ เพราะฉะนั้นเราต้องห้ามส่งพลังงานไปให้เขา ซึ่งมันมีการส่งผ่านลาวผ่านอะไรไปถูกต้องไหมครับ ซึ่งลาวมันมีการใช้เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ 20 กว่า%ครับ ซึ่งอนุมานได้ว่าผ่านไป ข้ม ลาวแล้วก็ข้ามไปกัมพูชา แต่มันก็ยากลำบากแหละแต่พอมาอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันเป็นจริงนะถ้ามันเป็นการส่งจากมหาอำนาจจริงเนี่ย1มหาอำนาจนี่คือคิดว่าใครครับ ผมได้ข่าวเมื่อวานนี้ ได้ข่าวว่า นะครับว่าน้ำมันน่ะตอนเนี้ยเขาซื้อจากมาเลเซียปีโตนัสแล้วส่งทางเรือมาเข้าสีฮนุวิว อ๋อ แต่ว่าก๊าซนี่ก็น่าจะมาด้วยกันนั่นแหละนะครับ คิดว่าน่าจะมาจากมาเลเซีย ครับ เขาใช้ว่าคำว่ามหาอำนาจไม่รู้นะเขาบอกมหาอำนาจผู้ยิ่งใหญ่สนับสนุนนี่คือแคปชั่นที่เขาเขียนนะมหาอำนาจผู้ยิ่งใหญ่ แต่ที่ได้ข่าวมาก็คือว่าเขาซื้อนะเขาซื้อจากมาเล โอเค ซื้อจากมาเล พอมีคำว่ามหาอำนาจผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยหลายคนก็จะไปคิดว่ามันก็มีไม่กี่ประเทศเนาะหนึ่งในนั้นคือโทษนะฮะด้วยความเคารพสหรัฐจีน หรืออาจจะเป็นประเทศในยุโรปก็เป็นได้อาจารย์โซลิมองไงครับ คืออย่างนี้คุณชินนะฮะคือแหล่งกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของในอาเซียนเนี่ยนะฮะคือสิงคโปร์ สิงคโปร์ นะครับสิงคโปร์เนี่ยผลิตได้มากที่สุดอยู่แล้วนะวันหนึ่งก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณ1 ล้านถ้าเป็นน้ำมันนะฮะ1.5 ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งสิงคโปร์ใช้ในประเทศของเขาเนี่ยในอุตสาหกรรมในอะไรของสิงคโปร์จริงๆเนี่ยโดยเฉลี่ยมันใช้อยู่ประมาณ1.3 ล้านบาร์เรลถ้าเป็นน้ำมัน นั่นหมายความว่ามันก็จะเหลืออยู่แค่วันละ2 ล้าน 200,000 200,000 บาร์เรล
ที่จะส่งออก ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผ่านมานะครับไอ้200,000 บาร์เรลเนี่ยสิงคโปร์จะส่งให้อินโดนีเซีย เพราะอินโดนีเซียส่งน้ำมันดิบมาให้สิงคโปร์มันเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับนั่นคืออันหนึ่งเว้นซะแต่ว่าออเดอร์มันลดลงมันก็จะเหลือใช่ไหมฮะพอมันเหลือเนี่ยมันก็พอจะที่จะ ขายให้ใครก็ได้ ขายมาให้ใครก็ได้นั่นคือจุดหนึ่ง ครับ จุดที่สองนะฮะก็คือมาเลเซียมาเลเซียผลิตได้ไม่เยอะนะฮะมาเลเซียเนี่ยก็ยังต้องซื้อแก๊สยังต้องซื้อน้ำมันในบางห่วงเวลา ครับ นะครับแต่น้ำมันดิบส่วนใหญ่ก็ส่งนี่แหละฮะส่งมาให้สิงคโปร์ด้วยในเวลาเดียวกัน แต่ในห่วงที่ผ่านมาสำหรับกัมพูชาเนี่ยยิ่งมันมีสถานการณ์ที่ช่องแคบฮอร์มุสสงครามที่อิหร่าน ครับ มันไม่มีประเทศไหนหรอกคุณทินที่มันมีเหลือเกินที่จะส่งนะฮะแล้วมันถึงมีน้ำมันเขียวที่อ่าวไทย รับรอบกันอย่าง จำได้ใช่ไหมฮะน้ำมันเขียวแล้วก็น้ำมันหายอีกนะ ไม่รู้หายไปไหน ยังหาไม่ ไม่ เจอ ใช่เขียวอย่างเดียวนะฮะน้ำมันหายอีกตั้งหลายล้านเนี่ยนะฮะมันก็ไปลงเป็นน้ำมันเขียวนะฮะไปเสือมันก็ขายเพราะมันได้เงินเยอะมากนะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งจริงๆบริษัทค้าน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชามันชื่อคำว่าสุก SOK IMX สุก IMX แต่อ่านเรียงๆเขาเป็นสุกิเมกนะครับนี่คือกลุ่มใหญ่ซึ่งก็เป็นบริวารของฮุนเซนนะครับในห่วงที่มันมีปัญหานะฮะน้ำมันเนี่ยมันเข้าได้ไปเข้าลาวแล้วก็ลักลอบนะครับออเดอร์ที่เพิ่มขึ้น ครับ ที่มีรถจอดเรียงกันเยอะๆเนี่ยนะพออย่างนี้เราก็จะไม่เห็นรถจอดเรียงกันอีกแล้วเนี่ยนะครับแต่มันไปโผล่ที่อ่าวไทยเป็นน้ำมันเขียวเป็นอะไรก็ว่ากันไปเราเนี่ยยังคิดว่ากัมพูชาไม่เดือดร้อนเนี่ยน้ำมันเขาถูกกว่าเราอีกนะมันถูกแน่นอนนะครับ เพราะคนกัมพูชาไม่ได้มีรถเยอะเหมือนคนไทยนะแล้วคนส่วนใหญ่คือขี่มอเตอร์ มอ ไซ ไซ ค์ ค์ ไม่ใช่รถยนต์ เพราะฉะนั้นรถยนต์เนี่ยมันก็จะอยู่สำหรับคนที่อยู่ในเมืองเท่านั้นนะครับแล้วก็ไอ้มอเตอร์ไซค์มันก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะแยะมากมายใส่ขวดขายเนี่ยนะครับมันก็จะกระจายกันไปในลักษณะนั้น ครับ แต่คำถามว่าทำไมน้ำมันในของกัมพูชาดูเหมือนหนึ่งว่ามันถูกกว่าบ้านเรา ของเราเนี่ยมันแพงเพราะว่ามันลักหลับ6 บาทไงมันก็เลยแพงอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บแต่ของกัมพูชาเนี่ยนะฮะ1ตัดภาษีสรรพสามิตเป็น0 ครับ แวด10%นะฮะ ครับ เป็น0 ครับ แล้วก็ภาษีอะไรต่างๆ คัสตอมอะไรพวกนี้ ครับ ตัดเป็น ครับ 0 แค่นั้นไม่พอ รัฐบาลเขมรเนี่ยซับซิดีเข้าไปอีกเดือนละไม่เคยต่ำกว่า 57 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อ๋อ มีการสนับสนุนกลับ มัน เข้าไป ถึงซื้อได้ถูก แต่อย่าลืมนะฮะ สเกลมันเล็กนิดเดียว ถ้ามันสเกลใหญ่เหมือนเราอ่ะมันเจ๊งไปตั้งนานแล้ว ครับ นะครับนี่คือประเด็น และไอโซกิเมกที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็คือคนที่ผูกขาดแก๊สธรรมชาติ 100%เดือนเมษาหลังสงกรานต์ปิดโรงงานหมดเลย เพราะมันไม่มีแก๊สมาเติมถังให้ แล้วที่เราเห็นเป็นภาพนี้มัน ก็เพิ่งเข้าไป เพิ่งเข้าไป อย่าลืมว่าฮอร์มุสมันเริ่มขี้คลายแล้วใช่ไหม โอเค เพิ่งเข้าไปนี่คือแสดงว่ามันไม่ใช่เป็นมหาอำนาจอะไรยังไง ไม่ได้ครับ ไม่ใช่ใช่ไหม คือ อ๋อโอเค คือจริงๆ ถ้าเอาระบบค้าน้ำมันค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือปตท แต่เป็นปตทที่ซื้อแฟรนไชส์ไปนะฮะซื้อจาก OR นี่แหละนะฮะก็เป็นแฟรนไชส์แต่ทีนี้ด้วยการรักษาแฟรนไชส์เนี่ยมันก็เลยต้องใช้คนที่ชำนาญการจากประเทศไทยเป็นหัวหน้าในแต่ละที่ โอเค นะครับบริหารจัดการคลังน้ำมันทำยังไง ร้านอเมซอนบริหารยังไง สะดวกซื้อบริหารยังไง แล้วคนกัมพูชาถึงมาเป็นลูกทีมนะครับก็พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะฮะปั๊มปตทยังทำงานอยู่ไหมทำเพราะมันเป็นปั๊มที่เขมรซื้อไปแล้ว โอเค แล้วก็เอาน้ำมันจากที่อื่นมาเติมนะครับปรักษุคนเดินทางไปทั้งบรูไนในห่วงที่มันวิกฤตนะไปทั้งบรูไนทั้งมาเลเซียและสิงคโปร์ ก็สอดคล้องกัน นะครับ แต่ไม่ใช่มหาอำนาจอะไรอยู่ดีๆ ไม่ได้ เกี่ยว แต่มันมีปั๊มรายหนึ่งนะฮะแต่มันไม่ได้เยอะมากมายก็คือโทเทล โทเทล ของฝรั่งเศส ของฝรั่งเศสและทีนี้ที่ทำไมผมโยงถึงสิงคโปร์เพราะโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุดที่สิงคโปร์เนี่ยมันก็คือของมหาอำนาจใช่ไหมล่ะ โอเค แอคชั่นของใคร โอ ล่ะ เค ExxonMobil โอเค เชลของใครโมของใครอะไรพวกนี้นะฮะนั่นแหละ อ่ะ โทเทลก็อยู่ตรงนั้น งั้น โทเทลก็มีแก๊สนะ
งั้นสรุปนี่มันไม่ใช่แบบว่าเขาใจดีมันคือตามวงรอบ แล้วก็ตามฮอร์โมนสถานการณ์ขี้คาย ใช่ ของล็อตก็เข้ามาใหม่ ใช่ครับ แค่นั้นเอง ใช่ เขาเติมเข้ามาโอเคก็เคลียร์ประเด็นนี้ไปนะฮะคุณผู้ชมครับ ผมขออนุญาตแล้วกันฮะคุณผู้ชมขออนุญาตมอบของดีๆนะฮะให้กับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณผู้ชมครับขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับนี่มี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับมอบให้แขกรับเชิญของผมนะครับ ขอบคุณครั ขอบ บ คุณครับท่านละ3 ซองนะครับขอบคุณครับไมบาซินนะฮะต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับมอบให้ท่านละ1 แพ็คเช่นเดียวกันแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถนะฮะที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงครับมอบยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับให้ท่านละ1 แพ็คนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมาต่อกันที่ผงปรุงรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับซึ่งรสหนึ่งนะครับมอบของให้กับแขกรับเชิญของผมทั้ง2 ท่านเลยนะครับจากรสหนึ่งนะครับนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่เลยนะครับรสหนึ่งครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ท่านละ1 แพ็คนะครับขอบคุณมากเลยนะครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นหอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัมครับได้มากถึง165 กรัมครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆครับบัดดี้ดีนนะครับมอบให้ท่านละ1 ซองนะครับเข้มอร่อยไม่เปรี้ยวครับกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับอันนี้ทานตอนเช้าเวิร์กมากดื่มตอนเช้านะครับคุณผู้ชมครับ อร่อยฮะ คุณผู้ชมครับเพราะห้องน้ำที่ดีนะฮะสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับแอปซิเรโนนะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานแบบทั้งแผ่นชีตนะฮะแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วยแอปซิเรโนหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้านไทยดิเทอร์เจนต์ช็อปนะครับใน thailandpostmart.com ขอบคุณมากๆนะครับแอปซิโนนะครับมอบให้กับแขกรับเชิญของผมทั้ง2 ท่านนะครับท่านละ2 แพ็คเลยนะครับนี่ไปใช้ได้นะครับห้องน้ำหอมนะฮะสะท้อนภาพลักษณ์บุคลิกภาพที่ดีนี่นะฮะแอปซิโนครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันอีกนิดนึงคุณผู้ชมครับนี่เป็นวันสุดท้ายของแคมเปญพิเศษนะครับลด 50% นะครับก็คือไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยนะครับจัดแคมเปญพิเศษลดแรง 50% ครับสูงสุดถึง 3,000 บาทเมื่อช็อปสินค้าจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่าน Thailand Postmart ครับพูดง่ายๆคือซื้อของมูลค่า 6,000 บาทจ่ายเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะครับลด 50% ไปเลยคุ้มขนาดนี้ต้องรีบแล้วนะครับthailandpostmart.com ครับแคมเปญวันนี้วันสุดท้ายครับรีบเข้าไปช็อปรีบใช้สิทธิ์ก่อนหมดเวลาร่วมสนับสนุน SME ไทยไปด้วยกันกับเรานะครับที่ thailandpostmart.com ไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยสินค้าคุณภาพจากผู้ประกอบการชุมชนผู้ประกอบการ SME ไทยทั้งนั้นเลยนะฮะและเป็นสินค้าคุณภาพคือเขาคัดเลือกเข้ามาถึงจะร่วมโครงการได้นะครับและสินค้าต่างๆในนี้รับรองฮะตรงปกครับตรงปกนะนี่คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับไปรษณีย์ไทยก็คือ Thailand Postmart จัดแคมเปญนี้นะฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะเราจัดมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะฮะเราจะช่วยคนไทยด้วยกันและแพลตฟอร์มนี้คือเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยนะครับไม่ใช่อีคอมเมิร์ซของต่างชาติแต่เป็นอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มของคนไทยแท้ๆครับทุกอย่างเงินจะไหลเวียนหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทยเข้ามาครับลองดูครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับผมว่าสถานการณ์อาจารย์ทรงฤทธิ์ท่านพลโทกนก
เราคงต้องติดตามกันต่อไปเราก็ลุ้นว่าอย่าให้เกิดรอบ 3 เลยนะฮะแต่ดูทรงแล้วอาจารย์ทรงฤทธิ์ท่านพลโนกนก เกิดแน่ อุ้ย อันนี้ท่านพูดชัดเจน แต่จะเมื่อไหร่เท่านั้น เกิดแน่แต่เมื่อไหร่ไม่รู้อาจารย์ทรงฤทธิ์เกิดแน่ เดาฮุนเซนไม่ออก นะครับฮุนเซน 74 วันที่ 5 นี้ 5 สิงหานี้ ครับครับ ก็ 74 บริบูรณ์ ครับ นะครับ แล้วก็ยังต้องตรากตรำงานหนักเพื่อรักษาอำนาจ ไว้ให้กับลูกหลาน ก็เดินสายทุกวัน ครับ เครียดตลอดเวลานั่นแหละครับก็ คือบางทีถ้ามันถูกบีบ ครับ ในหลาย ๆ ทางมันก็อาจจะต้องหาทางใดสักทางหนึ่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าการตัดสินใจครั้งต่อไปของฮุนเซนเนี่ยมันจะเป็นการตัดสินใจถ้ามาเปิดศึกอีกครั้ง มันจะพลาดพลั้งยิ่งกว่าที่ผ่านมา สื่อสารไปนะครับ ท่านพลโนกนกเขาดูทีวีไทยนะครับ คุณฮุนเซนก็ดูรายการถกไม่เถียงเพราะเคยเอาเราไปเรฟเฟรนซ์ ครับ เอาเราไปใช้ประโยชน์ทางด้านการเมืองของเขาหลายรอบ ก็ผมเป็น1 ใน 4 ที่เป็นนักวิชาการให้ไลฟ์กัมพูชา เขายกย่องอย่างนั้นนะใน อาจารย์เราไปกันไหมไปสักรอบไหมลองเสียงไหมลองเสียงไหม เชิญฮุนเซนมาออกรายการเลย คุณทิน ครับ รอบหน้าเนี่ย ฮะ ถ้าจะเผด็จศึก ครับ ต้องเอาที่หัวใจเขาคนที่เขาสั่งการอุนเซน อยู่ที่ไหนก็ใส่ไปที่นั่น แล้วจบเลย จบเลย จะได้ไม่ต้องมีครั้งต่อไป ก็ถึงบอกไงฮะว่าที่ฮุนเซนต้องตรากตรำอยู่ทุกวันเนี้ยเพราะว่าเขาพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ก็คือ ก็เปิดศึกมา2 รอบ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอบที่ ครับ 2 คุมไม่ได้ ครับ รอบที่ 1นี้ยังจำกัดเดดไล พื้ น์ นที่ ได้ใช่ไหมฮะ แต่รอบที่ 2เนี่ยแนวสีน้ำเงินอยู่ที่นั่นแล้ว เรียบร้อย ฮะ อ่ะติดตามสถานการณ์ต่อไปวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของผมทั้ง 2 ท่านนะครับท่านพลโทกนกขอบคุณครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับ ยิน ขอบ ดี คุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ ผู้ชมที่ติดตามรายการด้วยนะครับ ขอบคุณที่มีการdonate membership ให้กับลูกเพจที่ดูรายการด้วยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ถกไปเถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ